ประวาสแล้วก็มีบรรดาท่านผู้มีเกียรติหลายครูหลายท่านอุบาสกอุบาสิกาได้ติดตามลามถวยกันมาขอถวายการต้อนรับพระเถระเจ้าทุกรูปที่เดินทางมาถึงในนามศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีก็ขอนอบน้อมต่อพระสงฆ์องค์เถระเจ้าตลอดจนขอต้อนรับบรรดาญาติธรรมทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาที่ได้เดินทางมาจากจตุรทิศทั้งสี่ได้มีโอกาสได้มาแสดงมุทิตาจิตความพลอยยินดีกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมประพฤติดีปฏิบัติชอบได้เป็นพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะอำเภอขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโกษัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแปร่วัดพระธาตุจ่อแฮพระอารามหลวงจังหวัดแปร่ได้มีเมตตาเดินทางมาถึงเกลากับผมขอถวายการต้อนรับธรรมชาติเนาะหนาวบ้างพ่อหนาวบ้างลาคุณก็ลาพี่บอกครับเอาไว้หันก่อนทดสอบก่องงานขณะนี้พระเถรานุเถระพระผู้ใหญ่ก็ทยอยกันมาในส่วนของฝ่ายปฏิคมของพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีก็ขอยืนต้อนรับพระเถรานุเถระตีซุ่มตังประตูในช่วงเจ้าของวันนี้ถ้าว่าเปิดใดมาถึงสถานแห่งพิธีที่นี้แล้วก็กราบราธนานิมนต์พระเถรานุเถระทุกรูปเข้าในห้องที่รับรองหรือว่าจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็กราบราธนานิมนต์นะครับที่ด้านหลังศาลาที่นี่ขอให้คณะกองงานเลขาฝ่ายปฏิคมได้ช่วยดูแลพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเถรานุเถระที่อยู่ต่างจังหวัด ในนามของลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีขอกกราบถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระชยานันทมุนี
รองเจ้าคณะจังหวัดน่านหลวงป่อวัดพระธาตุช่างค่ำก็ขอกราบราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
และขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆธิการที่เคารพอย่างสูงทุกรูปในสถานที่ประกอบพิธีเนื่องในการฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือของท่านพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีปริยนธรรม7 ประโยคเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิชัยสงฆ์นครลำปางวันนี้ได้รับเมตตาจากพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการโดยเฉพาะทั่วในเขตภาคเหนือโดยเฉพาะใกล้ชิดในการปกครองคณะสงฆ์นั่นก็คือคณะสงฆ์ภาค6ซึ่งมี5 จังหวัดด้วยกันนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาลำปางแพร่และน่านและคณะสงฆ์ที่ใกล้ชิดนั่นก็คือคณะสงฆ์ภาค7มีจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนคณะสงฆ์ภาค5บางจังหวัดซึ่งเป็นพระสหธมิกของท่านพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีซึ่งในการนี้พระสงฆ์ที่ได้กราบอาราธนาเพื่อเข้ารับทายธรรมเนื่องในงานพิธีฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือและฉลองคำสั่งแต่งตั้งผู้อำนวยการวิชัยสงฆ์นครลำปางพร้อมทั้งฉลองเสนาสนะภายในวัดซึ่งมีศาลาปฏิบัติธรรมและก็เวชกุฎีหรือห้องน้ำเป็นต้นซึ่งการบำเพ็ญบุญนั้นจัดขึ้น2 วันก็คือวันเสาร์ที่27 มกราคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งได้บำเพ็ญบุญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้อาราธนาพระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน150 รูปได้มารับทักษิณานุปทานและเจริญพระพุทธมนต์รับจตุปัจจัยทายธรรมจากท่านเจ้าภาพสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งพิธีการจะเริ่มในเวลา 9:30 นาทีซึ่งขณะนี้ท่านพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตในนามของคณะสงฆ์ก็ดีบรรดาศิษยานุศิษย์ก็ดีขอใช้เสียงนี้ถวายการต้อนรับพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้กราบอาราธนามาซึ่งในขณะนี้มีทั้งในและต่างจังหวัดขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระโกษัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระชยานันทมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านวัดพระธาตุแช่แห้งผู้อำนวยการวิชัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติตลอดถึงพระมหาเถระทั้งนั้นซึ่งขณะนี้มีหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเป็นต้นหลวงพ่อพระครูอุปถัมภ์ปุญญาคมซึ่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะได้เดินทางมาถึงแล้วซึ่งกระผมในนามของบรรดาศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีขอใช้เสียงนี้ถวายการต้อนรับด้วยความเคารพยิ่งซึ่งพระมหาเถระที่มาแล้วขอได้โปรดเมตตาได้พักผ่อนตามอัธยาศัยถ้ารูปไหนยังไม่ได้ฉันภัตตาหารเช้าขอความกรุณากระซิบสิทธิโยมด้วยจะได้นำข้าวต้มไปถวายนะครับซึ่งขอนำเรียนกำหนดการถวายเป็นเบื้องต้นอย่างนี้ว่าเวลาจะเริ่ม 9:30 นาทีซึ่งเริ่มจากการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยซึ่งในวันนี้ทางวัดบรรพตสถิตได้รับเกียรติความกรุณายิ่งจากท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์และมีพ
ระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีพระสงฆ์ทั้งนั้นที่ได้กราบอาราธนามาขอถวายการต้อนรับพระคุณท่านทุกๆรูปด้วยความเคารพนะครับขณะนี้พระเดชพระคุณพระเมธีวชิรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีคมคำพระอารามหลวงจังหวัดพะเยาได้เดินทางมาถึงแล้วในนามของศิษยานุศิษย์ต้องขอถวายการต้อนรับด้วยความเคารพยิ่งนะครับมีพระมหาเถระหลายรูปได้เดินทางมาแล้วเป็นต้นว่าท่านพระครูพิทักษ์เจติยานันท์เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวงวัดพระธาตุช้างคำจังหวัดน่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับกำหนดการจะเริ่มจากเวลา 9:30 นาทีหลังจากที่ท่านชัชวรรณฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วก็จะได้กราบเรียนเชิญตัวแทนแขกผู้มีเกียรติจำนวน 7 ท่านจุดเทียนสัตพันธ์จุดทีละเล่มเล่มที่1ท่านสสไพโรจน์โลสุนทรเล่มที่2คุณวนิชดาชัยสิริในอำเภอวังเหนือเล่มที่3คุณสุปราณีเกิดมูลรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเล่มที่4ท่านสจ.อำนวยวรยานกุลเล่มที่5ท่านนายกมานิตอุ่นเครือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัยและเล่มที่6ท่านศาสตราจารย์กิติคุณแพทย์หญิงสยมพรสิรินาวินซึ่งเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและเล่มที่7ตัวแทนสาธุชนคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา28สถานีซึ่งมีคุณพันนิตาพรหมมินทร์เป็นต้นและหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติตลอดถึงพระมหาเถระได้ถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6ก็คือพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางในฐานะที่เป็นคณะสงฆ์และพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านตวงรัตน์โลสุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางคุณขนึงนิตพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางและดร.จุฑามาศเดชประทุมผู้พิพากษาศาลสมทบคดีศาลเด็กและเยาวชนครอบครัวตัวแทนศิษยานุศิษย์อุบาสกอุบาสิกาเข้าถวายเครื่องสักการะและหลังจากนั้นท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางอ่านตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถาและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่บูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลประธานสงฆ์ให้ศีลอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญพระพุทธมนต์เป็นลำดับนะครับหลังจากพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วก็จะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมโดยจะได้อาราธนาและเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติท่านเจ้าภาพได้เข้าถวายจตุปัจจัยทายธรรมแต่ก่อนที่จะรับพรจากพระสงฆ์ทั้งนั้นพระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อแสดงความชื่นชมยินดีถวายมุทิตาจิตแด่พระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีตามลำดับดังนั้นเป็นกำหนดการคร่าวๆที่นำเรียนให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้รับทราบครับซึ่งขณะนี้ทางขึ้นสถานีวิทยุก็ได้ทำการออนไลน์เนาะไปตลอดนะครับดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเพื่อให้ทางบ้านผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบถึงกิจกรรมของทางวัดบรรพตสถิตซึ่งขณะนี้สาธุชนคลื่นสีขาวน่าจะลิงก์ไปในหลายสถานีที่จะได้รับทราบความเคลื่อนไหวของการทำงานบุญในครั้งนี้ด้วยเพราะพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีนั้นได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์จังหวัดลำปางโดยเจ้าคณะจังหวัดลำปางได้แต่งตั้งให้เป็นประธานพระนักเผยแผ่ของจังหวัดลำปางซึ่งพระอาจารย์ถือว่าเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่ง
ที่มีความตั้งใจที่จะถวายตัวไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วก็พัฒนากิจการงานคณะสงฆ์นะครับดังนั้นกำหนดการลำดับพิธีการที่กระผมได้นำเรียนแล้วก็นำนมัสการถวายเพื่อพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้รับทราบตามกำหนดการนะครับซึ่งขณะนี้พระมหาเถระหลายๆจังหวัดทั้งในและต่างจังหวัดก็ทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อจะถวายสักการะแด่พระเดชพระคุณทุกๆรูปที่ได้เดินทางมาก็ขอกราบอาราธนานะครับในศาลาการประเรียนแห่งนี้พระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีก็ถวายการปฏิสันถานหรือการต้อนรับนะครับดูนะนี่ดูอันนี้ช่วยดูหน่อยสำหรับพระมหาเถระทั้งนั้นนะครับที่ได้กราบอาราธนามีพระเดชพระคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีคมคำพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระราชเขมากรรองศาสตราจารย์ดร.รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่พระเดชพระคุณพระราชศาสนภิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่านวัดพญาภูพระอารามหลวงพระรัตนมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระแก้วพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระเมธีวชิรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระธาตุดอยเลงพระเดชพระคุณพระชยานันทมุนีรองศาสตราจารย์ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดน่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติพระเดชพระคุณพระโกษัยเจติยารักษ์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระธาตุช่อแห่พระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระเมธีวชิรคุณรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีคมคำพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดาพระเดชพระคุณพระโสพลวชิระวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครท่านพระครูพิทักษ์เจติยานันท์เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวงวัดพระธาตุช้างคำพระครูนิวิทย์สังวรศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดห้างต่ำจังหวัดเชียงรายท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ดร.เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระครูพิบุญพัฒนโกศลเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่วัดโสพนาลัยอำเภอเมืองจังหวัดแพร่พระครูศรีรัตนากรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงรายผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายพระครูสิริสุตานุยุตรองศาสตราจารย์ดร.ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูนวัดป่าเหวพระเดชพระคุณพระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ดร.ผู้ช่วยที่การบดีฝ่ายบริหารวิทยาเขตแพร่ท่านพระครูสิทธิชยาภิรัตน์ด็อกเตอร์ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตแพร่พระครูสุนทรธรรมนิทัศน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้อำนวยการวิทยาเขตแพร่พระมหาธีรวัตรเสสปุญโญรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายพระครูวีรศาสตร์ธรรมรงค์ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดศรีโสดาพระอารามหลวงพระครูปัญญาสังฆการผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดศรีโสดาพระครูพิสารสรกิจเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพะเยาผู้อำนวยการวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยานะครับวัดศรีคมคำพระครูวินัยธรอินจันทร์กันโตภาโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดร่ำเปิงตะโพธารามจังหวัดเชียงใหม่พระครูกิติภัทรานุยุตผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกและพระสงฆ์ทั้งนั้นที่ได้กราบอาราธนาซึ่งเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองในระดับเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอของอำเภอเมืองลำปางของจังหวัดลำปางนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเป็นต้นนะครับตอนนี้คณะสงฆ์ที่ได้กราบอาราธนาถ้ามาถึงแล้วนะครับก็มี
สถานที่รองรับพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับด้วยความเคารพนะ เมื่อสักครู่นั้นก็เป็นรายนามของคณะสงฆ์ที่ได้มีเมตตาในงานมุทิตาจิตต่อท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในงานเฉลิมฉลองตาตั้งพร้อมด้วยในการเฉลิมฉลองเสนาสนะภายในวัดนั่นก็คือศาลาปฏิบัติธรรมพร้อมด้วยห้องน้ำพระเถระที่จะได้เดินทางมาประกอบพิธีในวันนี้ซึ่งประกอบด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6วัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาค 6วัดนางชีพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอุดมบัณฑิตรองเจ้าคณะภาค 6วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระเจดีย์เสาหลังท่านเจ้าคุณพระรัตนมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระแก้วพระอารามหลวงจังหวัดเชียงรายท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระธาตุดอยเล็งจังหวัดแพร่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงจังหวัดพะเยาท่านเจ้าคุณพระราชศาสนพิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่านวัดพญาภูพระอารามหลวงจังหวัดน่านท่านเจ้าคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระบาทมิ่งเมืองจังหวัดแพร่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงจังหวัดลำปางท่านเจ้าคุณพระพุทธญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระธาตุผาเงาจังหวัดเชียงรายท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิธรรมภิราชรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดต้นธงชัยจังหวัดลำปางท่านเจ้าคุณพระปิฎกโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดจองคำพระอารามหลวงอำเภองาวจังหวัดลำปางท่านเจ้าคุณพระชยานันทมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านวัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านท่านเจ้าคุณพระโกษัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระธาตุช่อแห่พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงจังหวัดพะเยาท่านเจ้าคุณพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดร่ำเปิงจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณพระโสพลวชิระวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดประยูรวงศาวาสกรุงเทพมหานครท่านพระครูโสพลจริยานุวัตรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศพปราบวัดนาปราบท่านพระครูอุปถัมภ์ปุญญาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะวัดห้วยคิงจังหวัดลำปางท่านพระครูสุเขตรัตนานุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเกาะคาวัดนาแก้วตะวันตกเกาะคาลำปางท่านพระครูอนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงลำปางท่านพระครูวินิจวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มวัดดงนั่งคิรีชัยจังหวัดลำปางท่านพระครูปัญญาวโรดมเจ้าคณะอำเภอแม่พริกวัดแม่ตังจังหวัดลำปางท่านพระครูสุวิมลธรรมานุสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอเถินวัดขตึกเชียงมั่นจังหวัดลำปางท่านพระครูวิจารณ์วรการเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดปลายนาหลวงจังหวัดลำปางท่านพระครูปริยัติพิพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรวัดปันงาวลำปางท่านพระครูพิสุทธิ์พัฒนพิธานเจ้าคณะอำเภอเกาะคาวัดสลาดงรานจังหวัดลำปางท่านพระครูโสพลบุญญารักษ์เจ้าคณะอำเภองาววัดบุญยืนจังหวัดลำปางท่านพระครูปริยัติสุนทรเจ้าคณะอำเภอแม่ทะวัดสันฐานจังหวัดลำปางท่านพระครูมนูนกิจปรีชาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะวัดทุ่งกล้วยโพธารามจังหวัดลำปางท่านพระครูวิจารณ์พัฒรกิจเจ้าคณะอำเภอศพปราบวัดบ้านจัวลำปางท่านพระครูพิทักษ์เจติยานันท์เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวงวัดพระธาตุช้างคำวรวิหารท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระครูพิบูลพัฒนโกศลเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่วัด
โสพนาลัยจังหวัดแพร่ท่านพระครูโสพลวิริยการรักษาการเจ้าคณะอำเภอเสริมงามวัดนาเอี้ยงลำปางท่านพระครูวรการโกวิทรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดนาขวมเหนือลำปางท่านพระมหาอินทร์จันทร์คุเนสุโกรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดพระพุทธสันติวิเวกท่านพระครูสิริรัตนโสภิตด็อกเตอร์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามท่านพระครูวิสารธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มอันนี้ก็เป็นรายนามของเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับซึ่งมีทั้งหมดจำนวน100 กว่ารูปนะครับในวันนี้160 รูปนะครับก็ผมได้อ่านรายนามพระสงฆ์ได้ไปจำนวนหนึ่งนะครับขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการถวายการต้อนรับเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่เพื่อที่ได้มีเมตตามาประกอบพิธีในการเฉลิมฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือและก็ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางของท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีปรริยนธรรม7 ประโยคเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตในวันนี้เป็นวันที่2ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านชัชวาลฉายบุตรพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางท่านรองศาสตราจารย์ดรสุพันนีฉายบุตรและได้รับเกียรติจากสสในเขตพื้นที่ตลอดจนบรรดาท่านผู้นำพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาที่เดินทางมานะครับพี่น้องที่รับฟังรายการคลื่นเสียงธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นสีขาวหรือคลื่น106.5ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับขณะนี้มีการถ่ายทอดสดออกคลื่นกระจายเสียงวิทยุในทุกคลื่นในเครือข่ายของวิทยุกระจายเสียงคลื่น106.5ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับในช่วงตอนนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านดร.อนันต์อุปสรนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ซึ่งเป็นคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางอดีตคือผู้ร่วมในการก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในฐานะที่เคยเป็นเลขานุการของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการได้นำเรียนกับท่านอุบาสกอุบาสิกาและก็ได้กล่าวถวายการต้อนรับพระมหาเถระที่มาจากจตุรทิศทั้ง4ในวันนี้ครับก็ขออนุญาตนำเรียนขั้นตอนพิธีการในวันนี้นะครับเมื่อได้เวลาทางคณะสงฆ์ได้ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดสังเวชพิชยารามเจ้าคณะภาค6ที่ได้มีเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้เดินทางมาถึงเรียบร้อยได้เวลาเมื่อได้เวลาประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนายชัชวาลฉายบุตรเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการจุดเทียนสัตตบริพันธ์ความหมายของการจุดเทียน7 เล่มซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านล้านนามาตั้งแต่โบราณกาลซึ่งในการจุดเทียนนี้เราจะใช้แทนโต๊ะหมู่บูชาสมัยโบราณนะครับเทียน7 เล่มนี้เป็นการบูชาเหล่าโถยเทพเทพาอารักษ์ที่สิงสถิตอยู่บนสวงสวรรค์เรื่องของจักรวาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีเขาพระสุเมนซึ่งเป็นเขาที่อยู่บนสวงสวรรค์ล้อมรอบไปด้วยเขา7 ชิวเขาด้วยกันที่ได้มีโอกาสได้จุดเทียนสัตตบริพันธ์นะครับหลังจากที่จุดเทียนสัตตบริพันธ์เสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็จะเป็นการถวายเครื่องสักการะนะครับซึ่งก็จะมีเข้าถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6นะครับซึ่งมีเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในส่วนของฝ่ายคฤหัสถ์ญาติโยมนะครับก็มีท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ราชการจังหวัดลำปาง
ท่านนายกตวงรัตน์โลสุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง และก็จะมีท่านผู้อำนวยการขนึงนิดพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางจากนั้นก็จะมีท่านดรจุฑามาศเดชประทุมผู้พิพากษาศาลสมทบศาลเด็กเยาวชนและครอบครัวในนามของศิษยานุศิษย์จากนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดลำปางท่านชัชวาลฉายาบุตรก็จะได้อ่านตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือและอ่านตราตั้งวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางจากนั้นเจ้าหน้าที่นำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์ทั้งนั้นในช่วงที่อ่านจบก็ได้เจริญชัยมงคลคาถาชยันโตจากนั้นเจ้าหน้าที่นำบูชาพระรัตนตรัยสมทานเบญจศีลประธานสงฆ์ให้ศีลแบบประเพณีพื้นบ้านล้านนาเป็นการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลในงานในวันนี้ครับก็ขอเรียนเชิญท่านดร.อนันต์อุปสรต่อครับครับในขณะที่มีการเสนอทางสื่อออนไลน์นะครับก็ต้องขอใช้เสียงนี้ประกาศประชาสัมพันธ์อนุโมทนากับท่านเจ้าภาพนะเพราะว่ายังมีเวลาที่จะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับขณะนี้เวลา 9:08 นาทีเราจะเริ่มในเวลา 9:30 นาทีนะครับขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพนะที่ถวายทยธรรมนะตู้เหล็กกระเป๋านะชุดละ 1,000 บาทซึ่งเป็นเจ้าภาพนะมีคุณสุวรรณีเต็งเศรษฐศักดิ์และครอบครัวคุณสุวรรณศรีแซ่ลีคุณน้ำอ้อยตามเดชคุณนิสารัตน์ฉ่ำคุณประสงค์แม่ดวงจันทร์เครือยศคุณเกียรติศักดิ์คุณปวีณาและครอบครัวพันเอกภาสิทธิ์คุณสริยาประภาพักษ์คุณวิทูลคุณสุมนคุณชัชวานเรืองธาราคุณแม่บุญส่งชูมงคลคุณทองย้อยค้อนกระโทกคุณแม่ศรีไลคอประเสริฐคุณสมควรคุณคำชุ่มวงจรคุณหน่อคำคุณแม่คำเอ้ยคุณสุดาทิพย์เชื้อเมืองพานคุณแทนธรรมคุณอาทิวุฒิคุณสิริรักษ์เชื้อเมืองพานแม่ศรีใจงามบ้านวังเจริญคุณสุนีเชื้อเมืองพานคุณตรีวิทย์สิริสิทธิโรธคุณมาลัยวันกันจะนุปกิจและคุณประกรณ์คุณกนกรัตน์จำนวน1 ชุดบรรดาศรัทธาสาธุชนที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในนามของวัดบรรพตสถิตต้องขออนุโมทนามีเจ้าภาพโดยเฉพาะเจ้าภาพย่ามก็มีคุณสุวรรณศรีแซ่ลีคุณจันสมแสงบุญเรืองคุณบังออนจุมมะลิคุณอรุณีศรีจันทร์คุณกนกพรกันทมรคุณนิสารัตน์ฉ่ำคุณเอื้อมพรยุติธรรมคุณแม่สมจิตใจเย็นคุณครูพันทัพนันพัฒนันวงศ์สรชัยร้อยตำรวจโทเศรษฐพงศ์คุณนิตยาแม่นยำนะครับเจ้าภาพที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกับพระอาจารย์ถือว่ามาร่วมงานบุญในครั้งนี้ต้องขออนุโมทนาเจ้าภาพโต๊ะจีนคุณรุ่งนภาลานคำคุณบัวซอนเสียงกึกคุณศักดิ์วงน่านคุณแทนธรรมคุณสมศักดิ์คุณสมยงแม่นยำคุณหน่อคำกำนันเติมศักดิ์เกิดกูลคุณสุพัฒน์คุณแม่ปราณีนิรมิตเจียพันธ์คุณแม่อู๊ดพร้อมครอบครัวบ้านศรีพูนทรัพย์คุณประโยชน์คุณลาวันชวีโพเอี้ยงคุณวันชัยคุณสุพางชื่นบานคุณนกูลคุณจันทราสำริดคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิลวัฒน์ชัยวงศ์คุณสุวรรณศรีแซ่ลีคุณสุรัตน์ซางและครอบครัวคุณนิสารัตน์คุณวิชยาดาแสนวงคำและเพื่อนๆจากฮ่องกงจะเห็นได้ว่าบรรดาศรัทธาสาธุชนของท่านพระอาจารย์มีทั้งในและต่างประเทศเพราะพระอาจารย์ได้นำปฏิบัติธรรมผ่านระบบออนไลน์ทางไปถึงอเมริกานะครับพระอาจารย์ถือว่าเป็นพระนักเผยแผ่และพระวิปัสสนาจารย์พันเอกสันติประภาวันประภาพักษ์
คุณแม่คุณพ่อยิ่งคุณแม่ศรีวรรณตานาคาคุณพ่อสวัสดิ์แม่พันธุ์คุณนุพงศ์คุณอารีมีคำเหลืองแม่น้อยมีคำเหลืองคุณชัยคุณสุตีนขัดศรีและคุณวณิชยาขัดศรีที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพซึ่งพระอาจารย์เองก็ได้ให้รายชื่อมาเพื่อประกาศให้บรรดาสาธุชนทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาในโอกาสนี้ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระเจดีย์ซาวหลังได้เมตตาเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วขอถวายความเคารพและขอถวายการต้อนรับพระมหาเถระทุกๆรูปด้วยความเคารพยิ่งนะครับซึ่งสถานที่ที่รับรองพระคุณเจ้าโดยถ้ายึดพระประธานทางด้านซ้ายมือของพระประธานจะเป็นพระมหาเถระที่มาจากในจังหวัดซึ่งมีหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดซึ่งทางเจ้าหน้าที่พิธีการได้มีรายนามของพระเดชพระคุณติดไว้เพื่อเป็นการสะดวกในการรับรองนะครับแล้วสำหรับในซีกซ้ายซีกขวาของพระพุทธรูปนั้นพระสงฆ์พิธีทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ไปกราบอาราธนาโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพระมหาเถระจากต่างจังหวัดที่จะได้เจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้นะครับในช่วงเช้านี้หลังจากสมูแล้วกันได้เนาะโอเคได้กันไหมครับสำหรับพิธีการที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับซึ่งท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญก็ดีกระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนันต์ อุปสรในฐานะศาสนพิธีกรดำเนินพิธีการในครั้งนี้เป็นพิธีกรเพื่อที่จะถวายรายงานขั้นตอนการดำเนินงานในพิธีเฉลิมฉลองขณะนี้ขอใช้เสียงซึ่งเสียงนี้จะไปสู่โสตประสาทของท่านได้กว้างอยู่นะฮะขอใช้เสียงนี้ประกาศประชาสัมพันธ์เจ้าของรถกท3791พะเยานะครับต้องขอความกรุณาย้ายรถนิดนึงนะครับกท3791พะเยานะครับท่านผู้ใหญ่ท่านก็บอกเป็นห่วงเกรงว่าจะโดนชน เพราะว่าจอดบางทีการสัญจรต้องขอกลับประทานอภัยด้วยนะครับวัดบรรพตสถิตนี่มีเนื้อที่มากพอสมควรที่จะรองรับบรรดาศรัทธาสาธุชนตลอดถึงคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะทั้งหลายที่นำมามีที่จอดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ขอความกรุณาจอดในที่จอดที่ทางเจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านและชลบมาให้การสนับสนุนโดยท่านกำนันก็ดีผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่ก็ดีและที่สำคัญที่สุดคือเทศบาลตำบลเทศบาลพิชัยก็ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์พระเดชพระคุณหรือพระอาจารย์ของเราเป็นอย่างดีเพราะว่าคณะสงฆ์นั้นจะอยู่ได้ก็เพราะบรรดาศรัทธาสาธุชนในพุทธบริษัท4ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาดังนั้นครับเทศบาลเมืองพิชัยอบตพิชัยทั้ง2เขตเลยนะฮะได้มาสนับสนุนให้การอนุเคราะห์อุปถัมภ์อุปถากและโดยเฉพาะบรรดาศิษย์โยมของพระอาจารย์หรือเรียกเป็นภาษาสมัยใหม่ว่า FC หรือแฟนคลับปัจจุบันนี้ก็เรียกว่า FC หรือแฟนคลับของพระอาจารย์ซึ่งพระอาจารย์ก็ออกสถานีวิทยุด้วยนะครับดังนั้นก็มีบรรดาศรัทธาสาธุชนหลายๆท่านจากหลายๆกลุ่มทั้งในและต่างจังหวัดถึงต่างประเทศด้วยนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้คนจีนชาวจีนก็ได้มากราบพระอาจารย์บ่อยมากขึ้นนะครับดังนั้นก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นศรัทธาสาธุชนจากต่างประเทศเมื่อวานเห็นหลายรายได้มากราบนมัสการในต่อไปนี้พระสงฆ์องค์เจ้านี่จะต้องได้เรียนรู้ภาษาใหม่ๆ เช่นภาษาจีนซึ่งเป็นภาษา
ที่บรรดาศรัทธาสาธุชนคนจีนก็นับถือพระพุทธศาสนานะครับตอนนี้ก็มีพระมหาเถระเจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลทั้งในอำเภอวังเหนือด้วยอำเภอเมืองลำปางด้วยตลอดถึงในจังหวัดลำปางของเราเดินทางมาถึงแล้วพระเดชพระคุณทุกรูปครับทางบรรดาลูกศิษย์ลูกหาจะได้นำพระเดชพระคุณทุกรูปได้ไปนั่งในที่อันเหมาะสมซึ่งได้จัดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการสะดวกต่อการถวายต่อการต้อนรับทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้นำเรียนพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับไปนั่งในที่ที่จัดไว้นะครับสำหรับบรรดาศรัทธาสาธุชนที่มาถึงแล้วนั่งนี่มาหนึ่งให้ยังนั่งประกาศนี่ครับไอ้นั่งอาสมนี่เราเอาตรงนั้นนั่งเท่เราส่วนเจ้าคณะหลวงพ่อร้องกับวัดอย่างอันนี้เขตลำปางเนี่ยร้องอำเภออยู่ท่านครับอันนี้ที่นั่งนี่สาวโสนเรานั่งแค่ไหนครับพระสงฆ์ที่จะเจริญพระพุทธมนต์นะครับมีจำนวน23รูปที่นั่งบนอาสนะสงฆ์นะครับมีอาสนะสงฆ์จำนวน23รูป23รูปมีพระเดชพระคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยาพระเดชพระคุณพระราชเขมากรพระเดชพระคุณพระราชศาสนภิบาลพระรัตนมุนีพระเมธีวชิรธรรมพระเดชพระคุณพระชยานันทมุนีรองศาสตราจารย์ดรรองเจ้าคณะจังหวัดน่านพระเดชพระคุณพระโกษัยเจติยารักษ์ดรรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่พระเดชพระคุณพระเมธีวชิรคุณรองศาสตราจารย์ดรรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระโสพลวชิระวาทีผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดประยุรวงศาวาสพระครูพิทักษ์เจติยานันท์เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวงพระครูนิวิทย์ศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ดรเจ้าคณะอำเภอฝางพระครูพิบูลพัฒนาโกศลเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่พระครูศรีรัตนากรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงรายพระครูสิริสุตานุยุทธรองศาสตราจารย์ดรผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำพูนจำนวนรายนามที่กระผมได้นำเรียนตอนนี้จะได้นั่งบนอาสนะสงฆ์นะครับพระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์ดรผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารวิทยาเขตแพร่พระครูสิทธิชยาภิรัตน์ดรผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตพระครูสุนทรธรรมนิทัศน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรผู้อำนวยการวิทยาเขตแพร่ท่านพระมหาธีรวัตรเสสปุญโญรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายพระครูวีรศาสตร์ธรรมรงค์วัดศรีโสดาพระครูปัญญาสังฆการวัดศรีโสดาพระครูพิสารสรกิจผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีคมคำพระวินัยธรอินจันทร์กันโตภาโสผู้ช่วยเจ้าวาดวัดร่ำเปิงพระครูกิติภัทรานุยุทธผู้ช่วยเจ้าวาดพระลำหลวงวัดสวนดอกจำนวน23รูปจะขอความกรุณาพระเดชพระคุณได้นั่งบนอาสนะสงฆ์นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทางพระเจ้าหน้าที่จะอาราธนาพระเดชพระคุณได้ขึ้นอาสนะสงฆ์นะครับซึ่งขณะนี้เวลา 9:20 นาทีนะครับสำหรับพระสงฆ์ทั้งนั้นที่ได้กราบอาราธนามาขอได้นั่งเก้าอี้นะครับด้านหลังอาสนะสงฆ์นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลหลวงพ่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้กราบอาราธนามาจำนวนวันนี้จำนวน160รูปนะครับที่ได้กราบอาราธนาเพื่อที่จะเจริญพระพุทธมนต์นะครับซึ่งขณะนี้ก็เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับกลับต้อนรับท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์ท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางท่านรองศาสตราจารย์ดรสุพันนีฉายบุตรได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ในนามของศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับขณะนี้ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ตามจำนวนที่เกล้าได้อ่านรายนามนะครับจำนวน23รูปขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับซึ่งขณะนี้ที่มาแล้วมีพระเดชพระคุณพระโกษัยเจติยารักษ์พระเดชพระคุณพระชยานันทมุนีนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับส่วนใหญ่แล้วพระสงฆ์ทางด้านขวามือของพระพุทธที่อาสนะสงฆ์นะครับจะเป็นพระสงฆ์จากต่างจังหวัดนะครับซึ่งพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีมีความตั้งใจอยากจะได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับขอกราบอาราธนาเลยนะครับพระเดชพระคุณพระราชปริยัติพระเดชพระคุณพระราชเขมากรพระเดชพระคุณพระราชศาสนภิบาลนะครับพระเดชพระคุณพระรัตนมุนีพระเดชพระคุณพระเมธีวชิรธรรมพระเดชพระคุณพระชยานันทมุนีพระเดชพระคุณพระโกษัยเจติยารักษ์พระเดชพระคุณพระเมธีวชิรคุณพระเดชพระคุณพระวิมลมุนีพระเดชพระคุณพระโสพลวชิรวาทีท่านพระครูพิทักษ์เจติยานันท์พระครูนิวิตสังศีลสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าพระครูสุจิตตานุรักษ์พระครูพิบุญพัฒนโกศลพระครูศรีรัตนากรพระครูสิริสุตรานุยุตรองศาสตราจารย์ดร.พระครูโคสิทธิ์สังฆพิทักษ์พระครูสิทธิชยาภิรัตน์พระครูสุนทรธรรมนิทัศน์พระมหาธีรวัตรเสสปุญโญพระครูวีรศาสตร์ธรรมรงค์พระครูปัญญาสังฆการ พระครูพิสารสรกิจพระครูวินัยธรอินจันทร์พระครูกิติภัทรานุยุตพระสงฆ์ที่เกล้าได้นำเรียนนามรายนามขอกราบอาราธนาขึ้นสู่อาสงฆ์เลยนะครับซึ่งสักครู่ก็จะได้เข้าสู่พิธีการตอนนี้ประธานสงฆ์ก็กำลังเดินทางสำหรับประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านชัชวัลย์ฉายบุตรได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระราชปริยัติรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีคมคำพระรามหลวงด้วยความเคารพนะครับซึ่งตอนนี้พระเดชพระคุณมาถึงแล้วจะได้กราบอาราธนาขึ้นอาสนะสงฆ์เลยนะครับถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับถวายการต้อนรับท่านพระโสพลวชิรวาทีผู้ช่วยเจ้าวาดพระลำหลวงวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเห็นไกลๆนะครับไม่ใช่ใครอื่นนะครับคนเมืองเหมือนกันนะครับคนบ้านเฮานี่ละซึ่งขณะนี้พระมหาเถระทั้งหลายก็ถวายการถวายมุทิตาจิตแด่พระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีขอนำเรียนกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างนี้นะครับว่างานบุญหรือว่าพิธีในทางพระพุทธศาสนานั้นได้กำหนดเป็นขั้นเป็นตอนด้วยความเรียบร้อยบางครั้งอาจจะครุกครักไปบ้างเนื่องจากว่าแรงของศรัทธาสาธุชนนั้นบางครั้งหลั่งไหลมาโดยไม่ขาดสายหลั่งไหลมาโดยความตั้งใจบางครั้งบางทีกิจกรรมบางอย่างอาจจะต้องขัดตอนหน่อยตัดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำอย่างไรพระอาจารย์ได้พูดเสมอว่าทำอย่างไรให้ทุกคนมาที่นี่ด้วยความอิ่มเอิบใจพวกเราในฐานะเป็นชาวพุทธครับคำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นและเบิกบานในการทำบุญนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเห็นพระเดชพระคุณทุกรูปส่วนใหญ่แล้วเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่ทองหลวงปู่ทองวัดพระธาตุสีจอมทองพระเดชพระคุณท่านสอนพวกเราอยู่เสมอว่านิ่งได้ทนได้รอได้ถึงจะดีได้ดังนั้นบางครั้งบางทีอาจจะเลื่อนไหลไปตามความเหมาะสมนะครับโดยเฉพาะการบริหารจัดการสมัยใหม่เขาบอกว่าเราจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม เราจะไม่จมอยู่กับความเคยชินบางครั้งบางทีก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์นะครับดังนั้นก็ต้องขอนำเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะแขกผู้ใหญ่ท่านหัวหน้าส่วนงานก็ดีบรรดาศรัทธาสาธุชนก็ดีที่มาแล้ว
บางครั้งบางทีการคณะสงฆ์กับการราชการบางครั้งบางทีนี่ไปด้วยกันแต่ก็มีการยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสมนะครับแต่เรารักษาเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญตอนนี้ก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับตอนนี้ก็ขออนุญาตอย่างนี้ว่าพอมาถึงแล้วเราจะหยุดการถวายมุทิตาก่อนนะครับหยุดการถวายมุทิตาก่อนเพราะหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการแต่ตอนนี้เพื่อความพร้อมก็ต้องรอสักครู่หนึ่งรอพระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิไลนะครับฝ่ายกิจการนักศึกษาดังนั้นตอนนี้พระเดชพระคุณเดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ขอได้ประจำจุดเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนพิธีตามลำดับนะครับซึ่งลำดับพิธีการที่ได้นำเรียนเบื้องต้นด้านหน้าครับตอนนี้ขอเชิญนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิไลเชิญถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณด้านหน้านะครับด้านหน้าศาลาตรงบริเวณทางเข้าสู่ศาลาซึ่งถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระเทพเวทีนะครับซึ่งมีท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็คือท่านผู้อำนวยการท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเป็นต้นเป็นประธานในการถวายการต้อนรับกับพระราธนาพระนิสิตนะครับแล้วก็นิสิตฝ่ายฆราวาสด้วยนะครับคือโอนเอาอันขอเจริญพรสนับสนุนโรงเรียนใหม่ยังที่จะติดในสลาเลยโอ้เลยเขาจะไว้นี่ใครก็ไม่จ่าครับคณะครูโรงเรียนใหม่ยังมาอุทิศจ่ามันจะถึงเวลาเขาคณะครูโรงเรียนบ้านใหม่วิทยานะครับท่านผู้อำนวยการรออยู่ในศาลาเชิญตอนนี้เลยนะครับคณะครูโรงเรียนบ้านใหม่วิทยาซึ่งบ้านใหม่วิทยานี่ก็ท่านพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีนั้นเป็นผู้จัดการนะครับผู้จัดการโรงเรียนภาคปริยธรรมบ้านใหม่วิทยาเชิญคณะครูตอนนี้เลยนะฮะในนามคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระราชปัญญาภรณ์ดร.รองเจ้าคณะภาค 6วัดสังเวชวิทยารามวัดนางชีนะครับขอประทานอภัยนะฮะวัดสังเวชวิทยารามนั้นเป็นวัดของพระเดชพระคุณพระเทพเวทีนะครับขอถวายการต้อนรับนะครับพระเดชพระคุณครับซึ่งขณะนี้พิธีการก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับรอท่านประธานสงฆ์สักครู่หนึ่งเมื่อท่านประธานสงฆ์เดินทางมาถึงแล้วก็จะได้เริ่มตามขั้นตอนพิธีการนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่การจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโดยท่านผู้บริการจังหวัดลำปางท่านชัชวรรณฉายบุตรนะครับและหลังจากนั้นจะเชิญแขกผู้มีเกียรติจำนวน7ท่านจุดเทียนสัตพันธ์นะครับจำนวน7ท่านด้วยกันจุดทีละเล่มนะครับผมจะนำเรียนรายนามนะครับและหลังจากนั้นก็จะกราบอาราธนาและเชิญแขกผู้มีเกียรติจำนวน5ท่านได้ถวายเครื่องสักการะแด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6นะครับเริ่มตั้งแต่พระเดชพระคุณพระจินดารัตนพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือท่านชัชวรรณชัยบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านตวงรัตน์โลสุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางท่านขนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางดร.จุฑามาศเดชประทุมผู้พิพากษาศาลสมทบเด็กและเยาวชน
ตัวแทนศิษยานุศิษย์ถวายสักการะนะครับจากนั้นท่านชัชวาล ชัยบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางอ่านตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถาเมื่อพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบแล้วเจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกรโดยท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญเจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกรจะนำบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลรับศีลอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับนะครับหลังจากพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วก็จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6ได้สัมโมทนียกถาถวายมุทิตาจิตแด่ท่านพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีนะครับนี่เป็นขั้นตอนจากนั้นก็จะได้เชิญแขกผู้มีเกียรติดังมีรายนามที่จะได้นำเรียนให้ท่านได้เข้ามาถวายจตุปัจจัยทายธรรมซึ่งพระสงฆ์ที่ได้กราบอาราธนามามากกว่า100 กว่ารูปดังนั้นก็จะกราบอาราธนาจะได้กราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติตามรายนามได้เข้าถวายนะครับได้เข้าถวายตามที่พระเจ้าหน้าที่ได้แนะนำนะครับว่าถึงไหนแล้วอย่างไรนะครับช่วงนี้อาจจะชุลมุนนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็จะดีกว่างานสลักพัดนะงานบุญนี่ก็อย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นก็คือรู้ตื่นเบิกบานนะก็เราก็จะบริหารเวลาก่อนเพลทุกอย่างก็จะแล้วเสร็จนะพระสงฆ์ฉันพระตาหารเพลพระมหาเถระฉันด้านในอาคารหลังนี้ด้านหลังพระประธานนะครับจะมีห้องเพื่อฉันพระตาหารจำนวนประมาณ35 รูปและพระสงฆ์ทั้งนั้นทั้งหมดจะได้ไปฉันที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับศาลาปฏิบัติธรรมอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะมีพระเจ้าหน้าที่นำไปเพื่อฉันพระตาหารนะฮะสำหรับบรรดาศรัทธาสาธุชนทุกท่านก็ทานอาหารตามอัธยาศัยโรงทานนะครับเป็นมหกรรมใหญ่มากโรงทานมีซอด้วยนะครับ งานนี้เราผสมผสานกันนะพื้นเมืองเหนือเรานี่ขาดซอไม่ได้เมื่อวานก็นั่งฟังซอกันทั้งวันนะคนเฒ่าคนแก่ไม่ไปไหนเลยนะเอาหัวจุ่มกันอยู่นั่นนะฟังซอกันนะฮะกินข้าวไปด้วยทานอาหารไปด้วยกินข้าวน้ำจำข้าวตอนฟังซอด้วยกันนะฮะออกวิทยุโดยอย่างโดยนะวันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคก็บอกว่าเผยแผ่ประชาสัมพันธ์มีซอออกมีซอได้นะฮะฟังได้นะครับก็ขอกราบสวัสดีไปยังท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มีการเผยแพร่แบบวิทยุด้วยนะครับดังนั้นก็ขอกราบสวัสดีไปถึงแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านถ้าถึงขั้นตอนไหนอย่างไรก็ฟังนะครับก็จะได้อนุโมทนาพร้อมกันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในขณะที่พระสงฆ์ให้พรนะครับครับสำหรับพระมหาเถระทั้งหลายนะครับถ้าจะเบาจะหนักอย่างไรก็ขอกราบอาราธนาด้านหลังอาคารหลังนี้นะฮะมีห้องน้ำรับรองนะครับมีห้องน้ำรับรองเดินเข้าประตูทั้ง2 ด้านทางฝั่งพิธีกรนี่ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้ครับทะลุหากันหมดนะครับเดี๋ยวใครมาผมจะติ๊กน้องเดี๋ยวที่รายชื่อไม่ใช่หมดเลยจบเลยอันไหนนี่ผมว่านี่ไม่ใช่รายชื่อนี่รายชื่อคนอันนี้พระสงฆ์ที่การปรารถนาคนนะโอเคเดี๋ยวมาที่คนแต่ว่าสมมุตินั่นดูจากนั้นอันนี้สำหรับวันตีนั้นคือเตรียมสารพันตัวแทนเชียงใหม่กับตัวแทนลำปางโอเคเชียงใหม่ปณิการคนมีอำเภอแม่แตงขอเป็นตัวแทนนี้เนาะเข้ามาเยอะเอาลำปางที่เขาในสินวันจะเอาแทนไปดีขณะนี้ท่านประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ท่านชัชวาล ฉายบุตรก็ปฏิสันถานกับพระสงฆ์แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับขณะนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่รอประธานสงฆ์พิธีนะครับขอการต้อนรับนะฮะขอถวายการต้อนรับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้เข้าสู่ศาลาแห่งนี้แล้วนะครับรอสักครู่นะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีการตามที่ได้
นำเรียนไว้เบื้องต้นนะครับซึ่งงานพิธีที่ผมนำเรียนว่าเมื่อวานนี้ได้จัดไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งเป็นพิธีการส่วนใหญ่ก็เป็นคณะสงฆ์จากในระดับของเจ้าอาวาสที่ได้มารับจตุปัจจัยทายธรรมเจริญพระพุทธมนต์ฉลองเสนาสนะภายในวัดซึ่งมีทายกทายิกาศรัทธาผู้ใจบุญนะครับได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็เวชกุดีหรือห้องน้ำถวายไว้ในพระพุทธศาสนาสถานที่แห่งนี้วัดบรรพตสถิตเป็นสถานปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำปางแห่งที่4ที่นี่ในแต่ละปีมีบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งในองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนภาคประชาชนได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นประจำนะครับดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่รองรับการปฏิบัติธรรมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีนั้นเป็นพระนักเผยแผ่ของจังหวัดลำปางซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์โดยหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระจินดารัตนพรแต่งตั้งให้เป็นประธานฝ่ายเผยแผ่นะครับขอกราบอาราธนาท่านพระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่วัดพระธาตุดอยสุเทพได้ขึ้นสู่อัฐสงฆ์ครับขอกราบอาราธนาครับขึ้นสู่อัฐสงฆ์เลยนะครับท่านรองนะครับจากการปฏิบัติธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่บรรดาศรัทธาสาธุชนได้มาร่วมงานได้มาถวายมุทิตาจิตแสดงความยินดีกับพระอาจารย์ทั้ง2 วันมีศรัทธาสาธุชนจำนวนมากนะครับซึ่งได้นำเรียนเบื้องต้นว่าพระอาจารย์ได้นำปฏิบัติธรรมทั้งในและต่างประเทศโดยเฉพาะในต่างประเทศก็นำผ่านระบบออนไลน์มีทั้งชาวต่างชาติเขาสนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมซึ่งขณะนี้รอสักครู่นะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการรอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6ซึ่งจะมาเป็นประธานสงฆ์พิธีซึ่งขณะนี้พระเจ้าหน้าที่นะครับกราบอาราธนาพระคุณเจ้าพระสงฆ์ที่จะขึ้นสู่อาสงฆ์นะครับตามรายนามที่ได้นำเรียนไว้เบื้องต้นสำหรับบรรดาศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงานนะครับถ้าในศาลาเต็มแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนั่งตามสถานที่รับรองตามเต็นท์บริเวณข้างๆศาลาปฏิบัติธรรมก็ยังมีที่นั่งอยู่นะครับมีที่นั่งสถานที่กว้างขวางครับนั่งบริเวณไหนก็ได้เสียงนี้ก็จะไปถึงทุกท่านนะครับเสียงนี้ก็จะไปถึงทุกท่านเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่ทำประกอบพิธีทุกอย่างจบแล้วจะให้จังหวะโอกาสเวลาบรรดาศรัทธาสาธุชนได้เข้าถวายมุทิตาจิตแด่พระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีนะครับตามลำดับซึ่งตอนนี้พอมีเวลาก็ถวายมุทิตาไปก่อนแต่ว่าถ้าเข้าสู่พิธีการแล้วก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้ทั้งวันอยู่ร่วมกันทานอาหารกลางวันจากโรงทานแล้วก็มีฟังซอด้วยศรัทธาสาธุชนนี่ก็อยู่ได้นานพระสงฆ์ต่างจังหวัดนี่ท่านอาจจะกลับก่อนก็ได้ยังมาเดี๋ยวพระเกณฑ์มาก่อนยังมาเดี๋ยวห้องน้ำครับมันฉีดยาป้องกัน
ในพิธีฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือฉลองคำสั่งแต่งตั้งผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและฉลองเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ห้องน้ำห้องสุขานะซึ่งกำหนดใน2วันคือวันเสาร์ที่27และวันอาทิตย์ที่28นะครับมีหนังสือที่ระลึกนะถวายกับพระเดชพระคุณทุกรูปนะซึ่งเป็นหนังสือประวัติและผลงานนะของท่านพระอาจารย์นะซึ่งอยู่ในมือของนะทุกๆรูปนะก็สามารถที่จะอ่านนะค่าเวลานะครับได้นะซึ่งในหนังสือเล่มนี้นั้นนะก็นะแสดงให้เห็นถึงนะบทบาทหน้าที่นะที่พระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีนะเปลี่ยนธรรม7 ประโยคนะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นการด้านการเผยแผ่นะโดยเฉพาะภาระธุระที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั้นก็คือการดูแลในฐานะที่เป็นสมภารเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตนะซึ่งเนื้อที่ก็มากพอสมควรนะเป็นวัดป่านะเป็นวัดนะที่มีป่ามีธรรมชาตินะเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะซึ่งจะต้องนะใช้กำลังความสามารถในการนะทำเสนาสนะนะทั้งดูแลรักษานะซึ่งได้รับหน้าที่นะภาระธุระการเป็นเจ้าอาวาสนะโดยคณะสงฆ์จังหวัดลำปางก็ให้ความไว้วางใจนะให้บริหารจัดการวัดก็บริหารจัดการวัดด้วยดีเสมอมาในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านขอถวายการต้อนรับนะพระเดชพระคุณพระเทพเวทีนะรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค6นะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิไลยประธานสงฆ์พิธีด้วยความเคารพยิ่งครับขณะนี้ท่านประธานสงฆ์มาถึงบริเวณพิธีแล้วในนามคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนขอถวายการต้อนรับด้วยความเคารพครับพอแขกผู้มีเกียรติถ้าผมกินทุกจะเอาไข่สุพรรณีนะสุพรรณีต่อไปใครอีกคุณวธิดามาแล้วเนาะมาหรือยังมาแล้วมาแล้วอันนี้คนนี้นะ1น้องมา2มายังไม่รู้ผมไม่รู้ตัวแทนเป็นเจ้าคุณท่านหนึ่งที่ไหนหลวงพ่อจัดไม่หมดอะไรกันเลยครับขณะนี้ประธานสงฆ์พิธีถึงแล้วนะครับพระสงฆ์ทั้งนั้นถวายการต้อนรับขอเรียนแขกผู้มีเกียรติบรรดาศรัทธาสาธุชนตอนนี้รอสักครู่นะครับถ้าจะถวายสักการะหรือว่าถวายมุทิตาจิตแด่พระอาจารย์ก็รอสักครู่หรือว่ารอก่อนนะครับขอเชิญนั่งที่อันสมควรก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับใครอัญเชิญมาท่านจัดงานพุทธนะไอ้ปืดไปไหนก
แต่ที่คุณโดมนั่นไปแล้วเอาคืนนี้อย่างไรจะเกณฑ์แล้วจะจุดแล้วเขาแต่ถ้าคุณอุดมน่ะขึ้นบนอาสมครับบนอาสมเดี๋ยวขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับขณะนี้ประธานสงฆ์พิธีถึงแล้วนะครับขออาราธนาพระเดชพระคุณพระวิมลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับว่าถ้ามันเกิดตั้งคนที่ได้ถ้าเกิดตั้งคนเดี๋ยวเอาตามครับขณะนี้ท่านผู้บริการจังหวัดลำปางและท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุพนีชัยบุตรได้ถวายการปฏิสันถานต้อนรับพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6นะครับสักครู่หนึ่งหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับซึ่งตอนนี้นำเรียนกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเชิญนั่งตามอัธยาศัยก่อนยังไม่เข้าถวายมุทิตาจิตนะครับเพราะว่าจะเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับครับได้นำเรียนกำหนดการให้พระเดชพระคุณทุกรูปแล้วก็ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าเริ่มจากการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนสัตพันธ์ถวายเครื่องสักการะแล้วก็อ่านตราตั้งเจ้าคณะอำเภอบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลพระสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับพิธีการนะครับและก่อนที่จะรับพรและถวายจตุปัจจัยทายธรรมจะได้รับความกรุณาเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6ได้กล่าวสัมโมทนีกถาถวายมุทิตาจิตแด่พระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีนะครับครับขณะนี้ขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีการกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพระมหาเถระพระเทรานุเถระทุกรูปกับเรียนท่านชัชวาลชัยบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับในโอกาสต่อจากนี้ไปขอกราบเรียนเชิญท่านชัชวาลชัยบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนเชิญครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้สำรวมจิตประนมมือ
รียมเทียนเลยครับและในโอกาสเดียวกันนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสุพนีชัยบุตรท่านนายกเหล่ากาชาติจังหวัดลำปางได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่หนึ่งเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณวณิชยาชัยสิริในอำเภอวังเหนือจุดเล่มที่สองครับกันนั่นนะมีเรียนเชิญคุณสุปราณีเกิดมูลรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านสจ.อำนวยวรยานนกุลเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านนายกมานิตอุ่นเครือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัยเรียนเชิญครับนายกสยันศรีขัดครับเรียนเชิญคุณสุพนิตาพรหมมินทร์ตัวแทนสาธุชนของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา28สถานีเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านนายกสุทัศน์ยวนตาเรียนเชิญครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหัวเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านดร.จุฑามาสเดชประทุมผู้พิพากษาศาลสมทบศาลเด็กและเยาวชนและครอบครัวนะครับจังหวัดลำปางตัวแทนศิษยานุศิษย์เรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านนายกชัยยันต์ศรีขัดครับเรียนเชิญครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญนายกสะอาดตามวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังซ้ายครับเรียนเชิญครับอำเภอวังเหนือครับครับลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระจินดารัตนพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางได้ถวายเครื่องสักการะแด่พระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6รองแม่กองบาลีสนามหลวงกราบอาราธนาครับ
กับอารัธนาพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเข้าถวายสักการะครับกับเรียนเชิญท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ถวายเครื่องสักการะครับเรียนเชิญนายคนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางถวายเครื่องสักการะและเรียนเชิญดร.จุฑามาสเดชประทุมผู้พิพากษาศาลสมทบศาลเด็กเยาวชนและครอบครัวตัวแทนศิษยานุศิษย์อุบาสกอุบาสิกาของวัดบรรพตสถิตและศรัทธาสาธุชนทั่วไปได้ถวายเครื่องสักการะเชิญครับครับลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้อ่านตราตั้งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือซึ่งเชิญตราตั้งโดยท่านอาจารย์ดร.จิรศักดิ์ บรรลำตราตั้งเจ้าคณะอำเภอที่จพ6 5/2565 อาศัยอำนาจตามบทบัญญัติในข้อที่ 19 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2561 และโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่หนเหนือจึงแต่งตั้งให้พระมหานพดลฉายาสุวรรณเมธีอายุ 53 พรรษา 32 วิทยาฐานะปรริญญาธรรม 7 นท.เอกคบ.พม.พทม.วัดบรรพตสถิตตำบลพระบาทเขต 1 อำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางปัจจุบันมีตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตรองเจ้าคณะอำเภอวังเหนือและผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอวังเหนือดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือมีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำเภอของตนตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในบวรพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทินแต่งตั้งณวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2565 พระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6 ประทับตาประจำตำแหน่ง
ครับรัตนาท่านพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีเข้ารับตราตั้งอีกคำรบหนึ่งจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปันทักขินังกรรมังปณิทิเตปันทักขินาปันทักขินานิกัตวานลพันตาเทปันทักขิเนลำดับต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่พิธีในการเจริญพระพุทธมนต์ณโอกาสนี้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายขอได้สำรวมจิตประนมมือนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิท่านอุบาสกอุบาสิกาสมทานเบญจศีลพร้อมกันครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายปริตังพรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายปริตังพรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายปริตังพรูทะมังคลัง ปิตวนเมตังสเมตาปะทันตาอวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสเกกาเมจารุเปกิริสิกรตเตจันทริเควิมาเนทิเปรเทจกาเมตรุวนาคาเนอาราเมวัตุเมเกเตภุมมาจยันตุเทวาชราตรวิสเมยกกันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกโลอายัมบทันตาธรรมสวนกโลอายัมบทันตาธรรมสวนกโลอายัมบทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธั
ทัสสะหิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธเวียนจันจรณะสัมปันโนสุขโตโลยกวิทูอันโนตโรปุริสธรรมพระทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพโยนิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตผู้จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคาทัพปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังสาติภาหุงสหัสมพิเนมิตาสาวุทานดังครีเมฆรังรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิโยจิตสัมภารติงขมันทานตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทจะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิเรงขจวรังอติตาพูนตังทาวาคิจากรรมสเนวสุธารุนันตังภูเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตนิอุคิตาคังขมันติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังพิสังคตมันโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาธมุทลังจินจายาทวนทวัจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยกัลลานิสัจจังวิหายมัจเจสัจจกวาทะเกตุงวันธาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตมุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิปันนันทพุจขังวิพุทังมหิตถิงปุตเตนะเทระพุจเขนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินา
มุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเทเทพุชเคทหัตถังรามังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังขันเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเตหิตวานเนกวิวิธานินิโมกขังสุขังอธิขมายนาโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพานินางปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานางนันทิวัฒโนตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรพระพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุเยทังพรหมจาริสุปทักขินังยะกัมมังวาจากัมมังปันทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปันทักขินังนานิกัตวานัลพันตาเทปทาคินเนภวตุสัพพมังคลังนุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสังฆานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตสาธุครับขณะนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วลำดับต่อจากนี้ไปก็จะได้ก่อนที่ประธานทรงพิธีโดยพระเดชพระคุณพระเทพเวทีจะได้กล่าวสัมโมทนีกถาจะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์พิธีซึ่งก่อนที่จะถวายเรียนเชิญท่านอาจารย์วิรพันธ์นันเพ็ญได้สุมาโคตานแล้วก็ถวายทานตามลำดับนะครับขณะนี้พระเจ้าหน้าที่เทียบทายธรรมครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นบุญเป็นกุศลตามประเพณีแบกเบาหมู่เฮาเจ้าล้านนาหรือว่าเจ้าภาคเหนือเฮาได้มีโอกาสก่อนที่จะได้น้อมถวายเป็นทานแด่พระรัตนตรัยเจ้าแก้วสามพระการก็ได้มีการขอสุมาการวะตอกว่ากินควาตานตามเบาโบราณต่อไปครับสุมาควาตานเนอสาธุสาธุสาธุอาหังวันตาสะปะวะโตนานาตานังสัพพังโทสังฆมาทะเมพันเตสาตุ
สาธุสาธุโอกาสสาขาแด่สาพะเยื่องเครื่องควาตานเจ้าตั้งหลายนานาหลายหลากปลอมทุกภาคนั้นนางอันสามณะโมลาศรัทธาผู้ขาตั้งหลายตั้งหญิงและตั้งใจที่ได้ตกบาตรเต้าเก่าเข้ามาเปื่อจัดดาเครื่องกินควาตานปาริปุนาการเสร็จเมียนแล้วศรัทธาผู้ขาก็มีหัวใจผ่องแผ้วจื่นเจยบ้านจริงได้นำเอาเครื่องไตยาวัตถุตานมาตาปันนาการตั้งไว้ยังกลางส่องนาพาติตันไหลรัตนะพันแผ่วพระเจ้าแก้วสามสิ่งประจักษ์ถวายตานแด่องค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสาวกสังฆเจ้าวสันนั่นแต่ดีอลิมินางกัตตาปุญเยนาภลานีด้วยอำนาจเตจาปารมีกุศลผลละบุญตานสัทธาผู้ขาตั้งหลายได้ตกแต่งห่างดาตานสปะวัตถุตานังตั้งหลายมวลฝุ่งนี้ก็เกรงว่าเป็นของตานอันบปริสุทธิ์สะอาดผ่องแผ้วบัดนี้แล้วตึงบ่ลืมหีดเก่าบัวลานหลังแปงร่ำรอมน้อมนำมายังมาตุบุพภาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนน้ำสุกันโททกาอันมีกลิ่นหอมอ้อยห้อยคือว่าน้ำส้มปล่อยเอามาสระสะรงพระพายพระพรหมสงสัยแล้วก็ขอใดกับกายเป็นวัตถุตานอันบริสุทธิ์สะอาดผ่องแผ้วจื่นเจยบานอย่าได้ห้ามตับห้ามต่างไปสู่เมืองฟ้าแก้วยอดมหาเนรปานนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีด้วยดังผู้ขาจะขอสัมมาการวะมคัตถะเป็นอัฏฐภาษาบาลีวะอะหังวันตาเมศิรสายเมสเปไตญะธรรมาปาริสุทธาสุจิโนวิวัฏคาเมนิโยนิปานปัจจโยโหตุโนต่อไปทุกท่านได้สำรวมจิตตั้งนะโมพร้อมกัน3จบกล่าวขับถวายตามกระผมครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามาสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอามหากังทีฆรตังหิตายาสุขายาข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินครับลำดับต่อจากนี้ไปขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการวิชัยสงฆ์นครลำปางได้เข้าถวายพระพุทธและถวายประธานสงฆ์พิธีถวายแด่พระเทพเวทีพระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรองแม่กองทัพสนามหลวงกราบอาราธนาครับไปดิไปเลยกลับแล้วโอกาสเดียวกันนี้ขอกลับเรียนเชิญท่านชัชวรรณฉายบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ถวายรองเจ้าคณะภาค 6 พระเดชพระคุณพระราชปัญญาภรณ์กราบเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุพนีฉายบุตรนายกเหล่ากาชาติจังหวัดลำปางถวายรองเจ้าคณะภาค 6 พระเดชพระคุณพระอุดมบัณฑิตเรียนเชิญครับเรียนเชิญนายขนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางเข้าถวายพระเดชพระคุณพระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางเรียนเชิญคุณวณิชดาชัยสิรินายอำเภอวังเหนือถวายเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระเดชพระคุณพระจินดารัตนพรเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณจุฑามาศเดชประทุมดร.ได้ถวายรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระเดชพระคุณพระวิสุทธิธรรมพิราชเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการธินกรสุริกันต์วยาวัจกรวัดบรรพตสถิตได้ถวายรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระเดชพระคุณพระปิฎกโมลีนะครับและลำดับต่อจากนี้ไปผมขออ่านรายนามท่านเจ้าภาพเข้าถวายคณะสงฆ์ที่อาสนะสงฆ์และตามเก้าอี้โดยจะมีพระพิธีได้แนะนำถวายให้คำแนะนำนะครับว่าถวายถึงใดแล้วอย่างไรนะครับเรียนเชิญดร.ชูชาติคำมาในอำเภอเกาะคาเรียนเชิญคุณสุปราณีเกิดมุลรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเรียนเชิญคุณไพฑูรย์โพทองนายกเทศมนตรีเมืองเขลังนครเชิญคุณสองเมืองวงชัยนายกเทศมนตรีเมืองพิชัยคุณบุญธรรมพรหมปลูกนายกเทศมนตรีตำบลศาลาคุณเพ็ญพักรัตนคำฟูนายกเทศมนตรีตำบลเกาะคาดร.ธีรวัฒน์แก้วลังกานายกเทศมนตรีตำบลน้ำโจ้คุณชาญศิขาสวนใจวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษคุณวิสารตีปิยรัตน์คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคุณภัทรพิชาสุขุมวัฒนหิรันวิศวกรโยธาปฏิบัติการเรียนเชิญเลยนะครับถ้าได้ยินชื่อแล้วเรียนเชิญคุณจุริรัตน์ใจแข็งอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำพูนเรียนเชิญคุณศรีโทนศรีชัยวงศ์กำนันตำบลพิชัยเรียนเชิญคุณเสถียรพงศ์เครืออินแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7บ้านไร่พัฒนาคุณเลิศศักดิ์ทองจันทร์ประธานชุมชนบ้านสันติภาพคุณประภาสสถาปินตานนท์ประธานชุมชนบ้านธนวันคุณจงจิตทองปรีชาประธานชุมชนบ้านศรีพูนทรัพย์คุณปรีชาคุณชาตรีทิพยดำรงคุณแสงดาวเท้ากาธิปลัดอำเภอนะครับเรียนเชิญครับคุณสุธีจำปาอูบเรียนเชิญนางสาวอภิญญากลิ่นหอมเสมียนตราอำเภอว่าที่พันตำรวจเอกสุรชัยท่างามผู้กำกับการสพวังเหนือนะครับพันตำรวจโทวิรัตวังตาสารวัตรสพร่องเคราะห์คุณปีชาสุธรรมปวงท้องถิ่นอำเภอคุณทิพวรรณอุทกธาราพัฒนาการอำเภอวังเหนือคุณชัยมังคลโพตะสภากรอำเภอร้อยโทกมลสารข้าวสัสดีอำเภอคุณสุรียศตื้อประมงอำเภอวังเหนือนะครับคุณจักรพงศ์บัวกล้าคุณเอเทนแสงสิริคุณกราบทองพุ่มอยู่คุณประจักษ์ขันธเวชสาธารณสุขอำเภอคุณธีรพงษ์เทพบุตรวิศวกรโยธาปฏิบัติงานคุณวิภาพันธ์อินทนิวคุณอมพรเทพปินตาประธานชมรมข้าราชการครูบำนาญคุณทวีศักดิ์เนตรดำรง
คุณสุภัตราเจียมสงวนวงศ์คุณสุทัศน์สุทธหลวงคุณทวีศักดิ์วรรยาเนตรดำรงคุณสุทธิพัฒน์เครือกูลคุณชัยนันท์เปรมทอง อาจารย์วรรณภาไกรวันอาภรณ์พันโทชูเกียรติมีโฉมคุณรัตนาธนคำคุณพิษสมัยสิริเดชดำรง คุณสิทธิกรสองคำชุม คุณอำนวยวรยันกุล คุณมานิตอุ่นเครือ คุณกฤษอินคำเชื้อ ท่านผู้อำนวยการสมบัติสุทธิพรหมณีวัดผู้อำนวยการสุชาติสุทธิพรหมณีวัดดร.กรันทรัตน์สุทธิพรหมณีวัดและท่านผู้อำนวยการอภิรักษ์เชื้อธรรมเรียนเชิญลุกเลยนะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้าให้สัญญาณนะฮะเรียนเชิญแพทย์หญิงพิมพิวันวรรณรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังเหนือนะครับเรียนเชิญคุณพานุวัฒน์สืบเครือเรียนเชิญนางสาวเพียงใจเป็นจาพุทธารักษ์คุณยืนยงดวงอาภัยคุณน้ำพึ่งทองพึ่งสุขคุณทรงวุฒิคุณพินโยขันทองคุณชินโชติสุวรรณเสนคุณสุรศักดิ์หน่อแก้วคุณนิกรหน่อแก้วคุณทรงพลพลทาคุณอนุสรณ์ทองโคตรคุณวิชัยกาอินคุณเสาแก้วกันทะคุณโยธินสุคนธมาลาคุณอินทนนท์ชื่อเอื้อเฟื้อคุณสมคิดสืบแจ้คุณเชวินเย็นใจท่านนายกชัยยันศรีขัดท่านนายกศรีออนคิดว่องท่านนายกพนมเจนจัดท่านนายกสุทัศน์ยนตาท่านนายกสะอาดตามวงท่านนายกประสิทธิ์สมงอนท่านนายกอินตามั่งมูลท่านนายกบุญส่งต้องใจท่านนายกชัยรัตน์ทองใบคุณธนพลวงแก้วคุณจินตนากลิ่นมาลาคุณสุทัศน์ติปปาละคุณพเดชวงแก้วคุณนรพัฒน์อดเก่งคุณธนกรพรหมกุลเรียนเชิญเลยนะครับอาจารย์ดร.จิรศักดิ์พันลำนะครับเรียนเชิญครับเนื่องจากว่าบรรดาศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีได้แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพเพื่อเป็นการส่งเสริมเพิ่มน้ำใจจึงได้เข้าถวายทางเหนือเขาบอกมันแน่นใจดีทุกเจ้าเขาอยู่ได้ก็เพราะศรัทธาสาธุชนนะครับในโอกาสเดียวกันนี้ก่อนที่พระสงฆ์ท่านนั้นจะได้อนุโมทนาในนามคณะสงฆ์คณะศรัทธาสาธุชนขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรองแม่กองธรรมสนามบาลีสนามหลวงได้โปรดเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพยิ่งครับก่อนที่จะกล่าวสัมโมทนียกถาพระเดชพระคุณจะได้เป็นตัวแทนของท่านพระครูพิพัฒน์กิจสุนทรซึ่งได้มีความตั้งใจมอบกองทุนเพื่อเป็นการบริหารคณะสงฆ์ของอำเภอวังเหนือโดยพระเดชพระคุณพระเทพเวทีจะได้เป็นตัวแทนในการมอบถวายแด่พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือขอกราบอาราธนาครับหลวงพ่อท่านพระครูพิพัฒน์กิจสุนทรเจ้าวัดศพแสดท่านมีความตั้งใจถวายปัจจัยเพื่อบริหารงานคณะสงฆ์อำเภอครับ
ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณร ในที่ประชุมแห่งนี้ก็มีพระเดชพระคุณพระราชปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาค 6 ท่านเจ้าคุณพระอุดมบัณฑิต รองเจ้าคณะภาค 6 ในส่วนของจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดลำปางนั้นก็มีหลวงพ่อพระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปาง วัดพระเจดีย์ซาวหลัง พระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปาง วัดพระแก้วดอนเต้า พระวิสุทธิธรรมพิราชรองเจ้าคณะจังหวัดลำปาง วัดต้นธงชัย พระปิฎกโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดลำปาง วัดจองคำพระอารามหลวง ในส่วนของพระเถรานุเถระที่ได้รับอาราธนามาเจริญพระพุทธมนต์ ในงานเอามาฮึบสาธุเอาผ้าห่มไหมครับผ้าห่มไหมหนึ่งอันนั่นน่ะเอาแล้วก็คุณโยมนั่นน่ะโยมนุชไปเอาผ้าห่มหนึ่งผืนไปคู่ต่อไปคุณโยมศรีจันทร์คุณโยมเดือนเพ็ญมาโยมศรีจันทร์โยมเดือนเพ็ญมาเอาเร็วมาพร้อมใส่ให้เรียบร้อย10 วินาทีเด้อคนละอย่างพร้อมแล้วเอาละให้วัดระยะ4 5เห็นมาหลายลายแล้วเนี่ย แพทย์หญิงสยมพรสิรินาวินที่ปรึกษาผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปาง ท่านวณิชดาชัยสิรินายอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ในส่วนผู้อุปถัมภ์การสร้างศาลาปฏิบัติธรรมมีคุณโยมวิภาวันอินทนินอาจารย์อำพรเทพปินตาประธานชมรมข้าราชการครูบำนาญอำเภอเมืองลำปางดร.จุฑามาศเดชประทุมผู้พิพากษาสมทบศาลเด็กเยาวชนและครอบครัวและญาติโยมสาธุชนทั้งหลายซึ่งเป็น FC เป็นแฟนคลับของท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีในรายการคลื่นสีขาววันนี้พระภิกษุสงฆ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการและญาติโยมคฤหัสถ์ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
ได้พร้อมใจกันเดินทางมาที่วัดวชิระบรรพตวัดบรรพตสถิตวันบรรพตสถิตแห่งนี้โดยมีเจตนารมณ์เป็นอันเดียวกันนั่นคือแสดงออกถึงมุทิตาจิตคือพลอยยินดีกับท่านอาจารย์พระมหานพดลหรือหลวงพ่อมหานพดลครูบาอาจารย์ของเราซึ่งท่านได้รับ สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตการทำงานของท่านหลายอย่างซึ่งขณะนี้ท่านรับธุระภาระในกิจการงานของคณะสงฆ์ หนึ่งก็เป็นเจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิตเป็นเจ้าอาวาสสองก็เป็นเจ้าคณะดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอนั่นก็คือเป็นนายอำเภอของจังหวัดลำปางอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางตำแหน่งที่สามนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและตำแหน่งที่สำคัญที่ทำให้ญาติโยมทั้งหลายได้เดินทางกันมาพร้อมพรั่งพร้อมพลักในวันนี้ในฐานะที่เป็นศิษยานุศิษย์ในรายการคลื่นสีขาวนั่นคือท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายเผยแผ่ของจังหวัดลำปางตำแหน่งนี้ถือว่าสำคัญเมื่อเราได้รับการศึกษาแล้วเราก็เผยแผ่อาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีนี้ท่านได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่อพระจินดารัตนาพรจากคณะสงฆ์จังหวัดลำปางให้แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการเผยแผ่ของจังหวัดลำปางตามพันธกิจของคณะสงฆ์6ด้านตามกฎหมายสงฆ์นั่นก็คือพันธกิจด้านการปกครองด้านการศึกษาด้านการเผยแผ่ด้านสาธารณูปการด้านศึกษาสงเคราะห์และด้านสาธารณสงเคราะห์อาจารย์พระมหานพดลนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสก็คือด้านปกครองดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอก็คือด้านปกครองปกครองตามกฎหมายสงฆ์ในขณะเดียวกันหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็แต่งตั้งให้เป็นประธานคณะกรรมการด้านเผยแผ่อีกตำแหน่งหนึ่งตามยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์ ญาติโยมทั้งหลายพร้อมทั้งพระเจ้าคณะพระสังฆาธิการและพระภิกษุสงฆ์สามเณรเราเข้าใจกันดีเข้าใจกันมาโดยลำดับว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายสงฆ์และพระธรรมวินัยและพระธรรมวินัยพระสงฆ์ในประเทศไทยนี้ บวชตามกฎหมายบวชตามกฎหมายโดยไม่ขัดหรือแย้งต่อพระธรรมวินัย
โยมหลายท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะวันนี้เข้ามางานตรงนี้มาเพื่อฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอเพื่อฉลองคำสั่งแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการวิไลสงฆ์อันนี้มันเป็นพระธรรมวินัยหรือเปล่าโยมอาจจะคิดหรือเปล่าไม่ทราบนะอาตมาคิดให้ก็แล้วกันพระสงฆ์เนี่ยมันต้องสละกิเลสไม่ใช่หรือแต่ทำไมเราต้องมีการฉลองมีการแต่งตั้งเป็นโน่นเป็นนี่โยมเข้าใจในวันนี้ซะเลยนะว่าคณะสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยนอกจากจะอยู่ตามพระธรรมวินัยแล้วเนี่ยปฏิบัติตามพระธรรมวินัยแล้วเนี่ยยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายสงฆ์อีกนะเขาเรียกเป็นทางการว่าพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยก็เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งที่ออกโดยรัฐสภานั่นแหละเป็นกฎหมายของประเทศไทยนั่นแหละโดยฝ่ายนิติบัญญัติออกมาให้แต่เอามาใช้สำหรับคณะสงฆ์นะเอามาใช้สำหรับพระสงฆ์โยมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นในกฎหมายสงฆ์เนี่ยเขาก็จะบัญญัติไว้กฎหมายฉบับล่าสุดเนี่ยมีอยู่46มาตราก็เป็นกฎหมายของประเทศไทยโดยพระบรมราชโองการประกาศในราชกิจจานุเบกษามีบทบัญญัติใช้แต่ใช้กับพระสงฆ์เมื่อมันเป็นกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยมันก็ต้องมีผลต่อทุกคนในประเทศไทยเนี่ยแล้วแต่บทบัญญัติของกฎหมายท่านจะบอกไปว่าเกี่ยวเนื่องในประเด็นไหนในกฎหมายสงฆ์เนี่ยท่านบัญญัติไว้ว่าให้พระสงฆ์ทำหน้าที่6ด้านด้วยนอกจากจะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดแล้วเนี่ยต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะเขาเรียกว่าพันธกิจ6ด้านของคณะสงฆ์1ในด้านการปกครองพระสงฆ์ต้องมีระบบการปกครองนะเริ่มตั้งแต่การเป็นเจ้าอาวาสนะต้องมีขยับขึ้นไปก็เป็นรองเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะภาคเจ้าคณะใหญ่มหาเถรสมาคมและสมเด็จพระสังฆราชทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามกฎหมายนะคุณโยมทั้งหลายกฎหมายฉบับนี้ก็คือกฎหมายของคณะสงฆ์กฎหมายฉบับนี้ก็ออกโดยรัฐสภานะออกโดยรัฐสภาก็เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเข้าใจคลาดเคลื่อนพระเขาบวชมาแล้วเขาต้องอยู่ป่าไม่ใช่หรือเขาต้องอยู่ถ้ำไม่ใช่หรือเขาต้องสละกิเลสแล้วทำไมมีฝนตกน้ำท่วมแล้วทำไมพระออกมาแจกข้าวแจกของสร้างบ้านเรือนให้ญาติให้โยมมันเป็นกิจของสงฆ์หรือเปล่าเนี่ยนะโยมก็จะเข้าใจไปอย่างนี้นะวันนี้มาเข้าใจสมัยว่าพระสงฆ์เราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนอกจากจะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้เป็นศีล227ข้อก็ดีเป็นหลักพระไตรปิฎกก็ดีพระสงฆ์ในประเทศไทยนี้
ยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ท่านบัญญัติไว้ด้วยงานที่พระสงฆ์ท่านทำทุกวันเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเนี่ยทำไมท่านต้องทำก็เพราะกฎหมายบัญญัติไว้นะหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดแต่งตั้งไว้ว่าท่านต้องดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายเผยแผ่ของจังหวัดท่านก็ต้องทำถ้าไม่ทำเนี่ยถือว่าขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาใช่ไหมฮะอันนี้คือกฎหมายนะไม่ใช่พระธรรมวินัยเมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพระสงฆ์จะอยู่นิ่งโดยเดียวดายไม่ได้นะต้องออกช่วยเหลือสังคมฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้พระสงฆ์ต้องทำงานด้านสาธารณสงเคราะห์ทำเท่าที่เราสามารถทำได้พระสงฆ์เนี่ยนอกจากเรื่องวัตถุสิ่งของแล้วเนี่ยท่านมีของดีอยู่อย่างหนึ่งคือท่านเป็นหมอยานะเป็นหมอยาในด้านจิตใจนะเป็นหมอยาทางใจพระพุทธเจ้าของเรานี่ท่านเรียกว่าสัพพะโลกติกิจฉโกนะเป็นนายแพทย์ผู้พยาบาลได้ทั้งร่างกายและจิตใจปัจจุบันนี้เราก็มีพระคีลานุปถากเกิดขึ้นตามธรรมนูญสุขภาพสงฆ์แห่งชาติอีกเห็นไหมเราก็มีพระวินัยาธิการนั่นก็คือตำรวจพระที่คอยดูแลสอดส่องในคณะสงฆ์กันเองเป็นปฐมบทอีกนะคณะสงฆ์ภาค 6ของเราก็มีสัญญัติกันไว้ว่าจะมีศูนย์ตำรวจพระหรือศูนย์พระวิญญาธิการทุกอำเภอวันก่อนเราได้ประชุมกันแล้วก็ตกลงกันให้มีครบทุกจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 6คือจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงรายจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาและจังหวัดน่านให้แล้วเสร็จมีศูนย์นะศูนย์พระวิญญาธิการหรือศูนย์ตำรวจพระนะให้ครบภายในวันที่30กันยายน2567ขณะนี้จังหวัดเชียงรายนั้นนำร่องไปละครบทุกอำเภอจะรับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปฐมภูมิเป็นปฐมบทนะทุกวันนี้เรามีปัญหาอะไรเนี่ยไม่รู้อะไรแล้วก็วิ่งไปหาผู้สื่อข่าวบ้างวิ่งไปหาตำรวจบ้างฟังไม่ได้สับจับประกระเดดเรื่องนิดหน่อยกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจะมีศูนย์สกรีนนะศูนย์แรกนั่นก็คือศูนย์พระวินิยาธิการญาติโยมอยากจะ แนะนำหรือมีปัญหาอะไรก็ไปปรึกษาตรงนี้เป็นเบื้องต้นนี่เล่าเรื่องภายในให้ฟังนิดหนึ่งวกกลับมาท่านอาจารย์พระมหานพดลนะท่านในส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความคุ้นเคยกับท่านมานานเวลาท่านนิมนต์มาที่วัดบรรพตสถิตนี้ก็จะพยายามมาโดยเฉพาะวิทยาลัยสงฆ์ลำปางเนี่ยท่านจะจัดเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมณวัดบรรพตสถิตแห่งนี้นะหลายครั้งหลายคราวนะครับก็มาทุกครั้งให้กับวิทยาลัยสงฆ์จังหวัดลำปางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางแล้วก็ที่วัดอาจารย์พระมหานพดลเท่าที่สังเกต ญาติโยมพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็คงเห็นคงจะคิดเหมือนกันท่านเป็นพระมหาเถระที่มีอัปปจายนธรรมนะโยมนะเป็นพระเถระเป็นมหาเถระที่มีอัปปจายนธรรม
พูดง่ายๆก็คือเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถสอบได้ถึงนักธรรมชั้นเอกสูงสุดในการศึกษาพระปริยัติธรรมฝ่ายแผนกธรรมสอบได้ถึงปรริญญาธรรม7 ประโยคเป็นการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์มิเท่านั้นยังไม่พอนะท่านยังศึกษาค้นคว้าวิชาการทางโลกอีกจนจบถึงพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตนะเป็นมหาบัณฑิตจบปริญญาโทในด้านการศึกษาวิชาการทางโลกบูรณาการกับทางธรรมเพราะฉะนั้นคลื่นสีขาวนะ FC ของหลวงพ่อหรือพระอาจารย์มหามณฑลไว้ใจได้เลยสิ่งที่ท่านถ่ายทอดให้กับญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละคือหลักธรรมคำสอนที่แท้จริงนะไม่เป็นปริยัติปฏิรูปไม่เป็นสัตธรรมปฏิรูปแน่นอนเพราะท่านเป็นผู้มีความรู้เป็นความภาคภูมิใจของคณะสงฆ์จังหวัดลำปางของเรานะก็ได้รับตำแหน่งดำรงเป็นถึงเจ้าคณะอำเภอท่านเป็นพระเถระที่เสมอต้นเสมอปลายนะมีอัปปจายนธรรมเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนคนเราเนี่ยเมื่อมีอัปปจายนธรรมนะอยู่กับตัวกับตนแล้วเนี่ยวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังมันถึงตามมาไงนะมันถึงตามมามีอายุมีวันนะมีสุขะมีพละคำว่าอายุเนี่ยอาจจะไม่แค่ว่าอายุมั่นยืนยาวอย่างเดียวอายุราชการก็ได้อายุในการดำรงตำแหน่งก็ได้คนไหนแข็งกระด้งกระด้างนะไม่มีสัมมาคารวะเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของชาวพุทธอายุราชการอาจจะสั้นก็ได้นะเขาอาจจะไม่ชอบอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นฝากไว้นะคนเราจะเจริญด้วยอายุวันนะสุขพละเนี่ยต้องมีอัปปจายนธรรมเพราะวัฒนธรรมไทยโดยการ ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาเนี่ยเราถือกันอย่างนี้นะเราจะเห็นว่าพระมหาเถระทั้งหลายที่ท่านมาเห็นไหมท่านจะยกมือไหว้กราบพระมหาเถระผู้มีอายุพรรษาสูงอันนี้ก็แสดงว่าเราปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะในขณะเดียวกันทำไมอาตมาเนี่ยดูหน้าก็ยังเด็กๆโยมคิดว่าหน้าเป็นเด็กใช่ไหมทำไมต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ทางที่หลวงปู่หลวงลุงของเราก็นั่งอยู่ข้างล่างอาตมาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนั่นคือได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะภาคอาตมาก็ต้องจำมานั่งอยู่ตรงนี้นะนั่งอยู่ตรงนี้แต่ก่อนที่เราจะขึ้นนั่งเราก็ต้องขอสุมมาคารวะหลวงปู่หลวงอาหลวงลุงเรียบร้อยแล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้เป็นต้นก็วกกลับมาลงมาที่ว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยนั้นน่ะนอกจากจะปฏิบัติตามพระธรรมวินัยแล้วเรายังต้องปฏิบัติตามกฎหมายสงฆ์นั่นคือทำหน้าที่ให้มันเป็นนะเขาเรียกว่าทำมันจเรสุจริตังปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์การทำงานคือการปฏิบัติธรรมเมื่อถึงเวลาแสดงก็ต้องแสดงให้สมบทบาทนะเมื่อเวลาแสดงตามหน้าที่ก็ต้องให้สมบทบาทอาจารย์พระมหานพดลเมื่อดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเนี่ยอำนาจหน้าที่ท่านก็ตามมาตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะ
ที่พระสงฆ์เราทราบกันดีก็คืออำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะอำเภอนะในกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23นะข้อ ข้อที่ 20นะเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะอำเภอ 1. ทำหน้าที่การปกครองนะของคณะสงฆ์นั่นแหละ 2. ก็สนับสนุนนะควบคุมดูแลสนับสนุนด้านการศึกษาด้านการเผยแผ่ด้านสาธารณูปการศึกษาสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์มันก็เป็นหน้าที่เป็นอำนาจของท่านเป็นหน้าที่ของท่าน 3. ระงับนะเหตุการณ์เหตุร้ายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับคณะสงฆ์เนี่ยในระดับตำบลในระดับเจ้าอาวาสที่ตนเองปกครองอยู่เนี่ยนะเขาเรียกว่าระงับอธิกรณ์นะระงับเหตุภัยอะไรต่างๆนะ4. ก็แก้ไขข้อขัดข้องนะเจ้าคณะตำบลเข้ามาปรึกษาคลานเข้ามาปรึกษาเจ้าคณะตำบลก็ต้องเจ้าคณะอำเภอก็ต้องแก้ไขข้อขัดข้องให้กับเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสก่อนนะก่อนที่จะไปหาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะตำบลต้องมาปรึกษาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก่อนนะแก้ไขข้อขัดข้องทั้งหลายของบรรดาเจ้าคณะตำบลอำนาจหน้าที่ข้อที่ 5ก็คือบังคับบัญชานะเจ้าคณะตำบลเป็นผู้บังคับบัญชาสายตรงเลยนะเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองของตนเองก็รวมถึงเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรและจากนั้นก็ทำหน้าที่ด้านการประชุมการตรวจการอะไรเหล่านี้เขาก็บัญญัติไว้ในกฎมหาเถรสมาคมเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะอำเภออย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้เป็นการรวมลงเป็นการทำความเข้าใจที่ตรงกันในวันนี้ด้วยนะสำหรับท่านที่ยังอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนพระสงฆ์ในประเทศไทยนั้นบวชตามกฎหมายโดยไม่ขัดหรือแย้งต่อพระธรรมวินัยนะคำว่าบวชตามกฎหมายนั่นคือบวชตามกฎหมายสงฆ์ผู้ใดไม่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปชฌาย์เนี่ยไปบังอาจบวชให้กับเด็กคนใดคนหนึ่งนี่เขาจับเข้าคุกนะเราจะไปดันทุรังบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า10 พรรษาก็เป็นพระอุปชฌาย์ได้แล้วนี่ทำไมผมจะบวชไม่ได้อ่ะประเทศไทยทำไม่ได้นะเพราะประเทศไทยต้องได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปชฌาย์ซะก่อนประเทศอื่นไม่รู้ประเทศไทยไม่ได้นะให้เข้าใจอย่างนี้วันนี้เป็นวันมงคลนะโดยเฉพาะสำหรับอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเป็นอย่างยิ่งพระสงฆ์ทั้งปวงและญาติโยมสาธุชนทั้งหลายศิษยานุศิษย์นะโดยเฉพาะที่รับฟังคลื่นสีขาวเป็น FC ของอาจารย์นพดลนะได้มีเจตนารมณ์ตั้งอกตั้งใจมาจริงๆรวมถึงผู้พูดด้วยนะมาแสดงความยินดีภาษาบาลีเขาเรียกมุทิตาจิตพลอยยินดีในเมื่อผู้อื่นได้ดีเรามาแสดง ความยินดีในโอกาสที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ของเรานะได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอนะได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาของคณะสงฆ์สูงสุดในจังหวัดลำปางและหลวงพ่อของเราก็ได้รับความไว้วางใจจากสภามหาวิทยาลัยนะแต่งตั้งให้ท่านดำรงตำแหน่งโดยความเห็นชอบเห็นดีเห็นงามอนุโมทนาจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อรองจังหวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองนะซึ่งเป็นคณะกรรมการอยู่ในสภาแห่งนั้นและก็พระเถรานุเถระทั้งหลายเห็นว่าท่านนี้แหละเป็นผู้มีศักยภาพเป็นผู้มีสมรรถนะที่สามารถจะนำพา
การศึกษาคณะสงฆ์ในจังหวัดลำปางให้เจริญรุ่งเรืองได้ทางสภามหาวิทยาลัยก็แต่งตั้งให้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอีกตำแหน่งหนึ่งบัดนี้ความเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงได้รวมมาพรักพร้อมประจบครบสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการแล้วเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลให้กับท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธียิ่งขึ้นไปขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีทั้งหลายที่ท่านอาจารย์ได้บำเพ็ญสั่งสมมาโดยลำดับจงรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้อาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีมีความสุขความเจริญเจริญในร่มเงาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละมาดแม้นปรารถนาสิ่งอื่นประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยกุศลสุจริตก็ขอให้ความปรารถนาเช่นนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตลอดกาลเป็นนิรันดร์เทินสาธุสัมโมทนีกถาถวายมุทิตาจิตแด่พระอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีโดยพระเดชพระคุณพระเทพเวทีรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะภาค 6รองแม่กองบาลีสนามหลวงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยยังความเจริญใจให้บรรดาพุทธศาสนิกชนเจ้าภาพทุกท่านกราบขอบคุณด้วยความเคารพยิ่งต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาณบัดนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาวิวันชันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยทิขายุโกภวันสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโคตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะติโยวิวัชชันตุสัมภโรโคภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะภิวันธนาสีสนิจจังวุฒาปัจจายโนโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโสอัตถลัตโตสุขิโตวิรุณโหพุทธัสสะสันเนโคสุขิโตโหหิสหัสสะเพหิยาติภิโสอัตถลัตโตสุขิโตทัสสะสันเนอโรโคสุขิโตโหหิสหัสสะเพหิยาติภิสุขิโตวิรุณโหพุทธัสสะสันเนอโรโคโห
หิสหัสสะเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเต สาธุครับก่อนที่จะกราบลาพระรัตนตรัยและกราบอาราธนาพระสงฆ์ทั้งนั้นฉันพระตาหารเพลได้ในนามของอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีท่านเจ้าภาพจะได้กราบขอบพระคุณคณะสงฆ์อนุโมทนาแก่ศรัทธาญาติโยมอาราธนาครับครับขอโอกาสกราบคารวะท่านอาจารย์เจ้าคุณพระเทพเวทีดร.เจ้าคณะภาค6อาจารย์เจ้าคุณพระราชปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาค6อาจารย์เจ้าคุณพระอุดมบัณฑิตรองเจ้าคณะภาค6หลวงปู่พระราชจินดานายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยาอาจารย์เจ้าคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่อาจารย์เจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางตลอดถึงท่านอาจารย์เจ้าคุณรองจังหวัดลำปางแพร่น่านพะเยาทุกรูปนะตลอดถึงพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการเก้ากับผมก็รู้สึกปิติรู้สึกเป็นเกียรติพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระมีอาจารย์เจ้าคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค6วัดสังเวชพิษยารามกรุงเทพมหานครได้มีเมตตาได้มาเป็นประธานแล้วก็ได้มีเมตตาได้เป็นเนื้อนาบุญกับเก่ากับผมตลอดถึงเราลูกศิษย์ลูกหาวัดบรรพตสถิตนะก็ในส่วนของศรัทธาสาธุชนก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านชัชวาลชายบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางตลอดถึงคุณนายท่านนายอำเภอวังเหนือนายอำเภอเมืองนายอำเภอเกาะคาตลอดถึงท่านนายกส่วนท้องถิ่นต่างๆหัวหน้าส่วนคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะเรื่องที่อาจารย์เจ้าคุณพระเทพเวทีได้ปรารภได้กล่าวสมโภชนีคาถาสำหรับที่คณะศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมบุญกับพระเถรานุเถระวันนี้ก็มีสายปกครองสายการศึกษาตลอดถึงพระที่จัดรายการคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาจำนวน30รูปนะที่ร่วมกันทำงานโดยมีท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนาวิกรมวัดดอยหล่อเป็นผู้อำนวยการสถานีเครือข่ายคลื่นสีขาว28สถานีก็ได้ทำงานร่วมกันร่วมสุขร่วมทุกข์นะก็เหนือสุดก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองฝางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า
ตลอดถึงแม่แจ่มเนาะวันนี้ก็แฟนคลับก็ได้ติดสอยห้อยตามได้มาร่วมกับพระอาจารย์คลื่นสีขาวเนาะตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้ก็ดีเนาะศรัทธาญาติโยมที่ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารก็ดีทายธรรมก็ดีก็บ่สามารถจะเอ่ยชื่อทุกรูปทุกนามได้ก็ถือเฮามีส่วนที่ได้ทำบุญร่วมกันกับประสงค์หมู่ใหญ่นะก็เพื่อบูชาคุณครูบาอาจารย์นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณขาดเหลือสิ่งใดก็ขออภัยขอกราบขอสู่มาอภัยกับพระเดชพระคุณเถระทุกเถระทุกลูกก็ขอแจ้งในเรื่องของอาหารครบฉันนะครับเนื่องจากว่าได้จัดหลายจุดขอเมตตาหลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดแล้วก็เจ้าคณะอำเภอได้เมตตาฉันที่นี่นะครับศาลาด้านหลังนี้จำนวนจัดไว้ลูกศิษย์ลูกหาได้จัดไว้จำนวน5 โต๊ะที่เหลือด้านก็ขอเมตตาพระเดชพระคุณได้เดินหน่อยเนาะที่ศาลาก่อนที่จะเดินทางเข้ามาเนาะก็จะขอเมตตาพระสงฆ์องค์เน้นของเราได้นำพระเถระนุเถระไปฉันเข้าสำหรับพนักงานขับรถกับแขกผู้มีเกียรติก็จะด้านหลังโมเฮาเนาะจัดไว้นะเอาละก็ขอที่เหลือศรัทธาญาติโยมที่ลงทานได้รับประทานอาหารที่ลงทานก็ขอบุญบารมีที่อาตมาภาพพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาได้บำเพ็ญในวังนี้แล้วก็เป็นพระวะปัจจัยทุกท่านอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนเถิดสาธุพระสงฆ์พระพรหมน้ำพุทธมนต์นี่ป่ะขณะนี้เวลาก็ช่วงเพลพอดี11 โมงเช้าเขาก็จะไหว้ศาลาพระเจ้าตาเบาโบราณปื้นเมืองเหนือพระผมน้ำมนต์ก่อนชยันโตเลยลาพระประตูเลยพระผมน้ำพุทธมนต์ชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปรายจิตปัลลังสีเสปันดวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังข้าพโตปมุทัตเตสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุกโนสมโหตัวจัสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานลพันตาเตปทากิเนลักษณะนี้ประสงค์ใดไปฉันภัตตาหารเพลปออกแม่ออกศรัทธาตามเบาโบราณประเพณีปื้นเมืองเหนือเฮาบ่ฮือได้เข้ามาวัดบรรพตสถิตบ่ฮือได้เป็นบาปเป็นกรรมเฮาก็จะได้สู่ม้าแก้วทั้ง3เพื่อให้ได้เป็นบุญเป็นกุศลบ่ให้ได้เป็นโทษเป็นตาเป็นบาปเป็นกรรมตั้งใดตั้งหนึ่งสุมาแก้วตั้ง3โยสันเนเสโนวะลัมโพธิมูเลมาลังสาเสนังมหันติงวิจโย
สัมโปธิมากัจฉิอนันตญาโนโลกุตตะโมตังปนามามะพุทธังตังปนามามะธรรมังตังปนามามะสังฆังสาธุสาธุสาธุอาจโยโนปันเตอัจฉคมายาถาภาเลยะถาโมละเหยะถาอากุสะเรเยมัญญังโยหังพันเตชาติโตปตายาปมาตังวาอาคัมมะอัญโยนิโสมนัสสิกรังวาอาคัมมะพุทเทวาธัมเมวาสังเควาอาคาระวังอาการิมหากาเยนวาจาญวามนัสสาวาเตสังโนปันเตอาจจะยังอาจจะยะโตปฏิกันหาตุอาญาติสังวราญาสาปังโตสังข้ามาตุโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาปุตตังภะคะวันตังอาภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับในนามของก็เป็นอันเสร็จพิธีได้บุญเต่ากันได้ทวนทวนานั้นจุงจะมีเตียงแต่ดีหลีแด่เตอขอบพระคุณท่านชัชวาลฉายบุตรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุพันนีชัยบุตรท่านนายกเหล่ากาชาติจังหวัดลำปางที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้และก็ขอกราบขอบพระคุณพระมหาเถระที่ได้เมตตานะครับต่อไปก็เชิญรับประทานอาหารกลางวันนะครับเชิญท่านอาจารย์ดร.จิรศักดิ์ครับครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์บุญที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ดีเจของเฮามากันนักกันหลายนะครับเดี๋ยวด้านนาวิหารปนเนอร์ด้านนาศาลานะครับทั้งศาลาพุทธจะได้พบครับพ่อลุงโบนะครับผู้พันนะครับน้องลุงโบกับน้องบัวตองอีเนาะสถานเด้อไปฟังเสียงทางด้านนาบุเลยขอเชิญพ่อลุงโบเด้อครับเด้อโอ้บ่หมอกับพ่อนะครับรัฐมนตรีเทียนชัยมุนตันบุตรวันนี้นะครับFC 2 คนกันเอา2 คนนี่เหรอครับดีเจนะครับพ่อลุงโบอุพันชูเกียรตินะครับแล้วก็น้องบัวตองนะครับด้านหน้าเลยเนอะขอเชิญนะครับ3 คนเลยเนาะโอ้โหดี2 แฟนเนาะครับขอเรียนเชิญนะครับปลุงโบน้องบัวตองขอเดินด้านหน้าเลยเนาะเดี๋ยวเขาไปขายครัวกันบรรดาแม่พี่น้องนะครับในวันนี้เขามี FC นะครับมากันนักกันหลายจะพบปะกับโมเปิลที่จัดรายการวิทยุหรือว่านะครับดีเจทั้งหมดบอกว่าจะเป็นตัวเจ้าพระนายจอนี่ฉันเพนโยแล้วก็มีอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตูนพนันคนบะเก่าเข้าบะตานนะครับปลุงโบคุณแม่บัวตองนะอุ้แม่วะชุมาน้องบัวตองอีเนาะนะครับดีเจเสียงหวานของโมเฮานะครับเดี๋ยวเราไปพบกันด้านหน้าศาลาพูดเลยนะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับกินข้าวน้ำจำข้าวตอนกันเนอครับตอนนี้ขอเชิญท่านอาจารย์ดร.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนันต์ครับไผ่ยังมาได้ปฏิทินกับถุงย่ามเดี๋ยวเนอมาดังเพะสัจจะเลี้ยวศรัทธาไม่ออกพอออกขอประกาศกำหนึ่งว่าตอนนี้บัดท่ารอพระอาจารย์เตี้ยประชอบกินข้าวก่อนพระอาจารย์เฮอสัญญาณมาพระอาจารย์เปิ้นบอกว่าบอกเฮอศรัทธาไปกินข้าวตอนก่อนไปลงทานก่อนเนอไปกินข้าวเฮออิ่มหนำสำลันก่อนเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาตอนนี้ขอเวลาให้พระอาจารย์ได้ฉันเพลก่อนตอนนี้เวลาเพลของพระอาจารย์ฉันเพลเนอจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันพี่น้องศรัทธาจากหลายที่หลายตังนะครับตอนนี้จากประเทศจีนก็มานะประเทศจีนก็มานะChinese เนาะ มากันหลายเอาโมเฮาครับตามสบายเด้อตั้งลุ่มขอประกาศประชาสัมพันธ์ว่าโรงทานอยู่ด้านล่างบอกว่าจะด้านล่างได้ให้ท่านสังเกตข้ามไหลอันถนนไปจะหันองค์พระเจ้าขาวอยู่ฮันเนอร์
พระเจ้าขาวอยู่หั่นนะเปิ้นก็จะได้จะได้ฉันจะได้กินข้าวกินน้ำกันก่อนกินข้าวกินน้ำกันก่อนสำหรับหมู่เฮาเจ้าข้าหน้าบุญทั้งหลายมาร่วมทำบุญแล้วเปิ้นบอกว่าทำบุญกินตาลบุญก็ได้ใส่กระเต็ม ครูบาเป็นว่าจังนั้นนะบุญก็ได้ใส่กระเต็มนะครับเนาะกินข้าวโต้ยนะฮะท่านปสเกษราไม่ออกนึกว่าอยู่ไหนเป็นว่าอยู่ตั้งท่ายพุทธกาตะกี้นะเอาเนิร์ดตามสบายนะวันนี้ขึ้นสีขาว28 สถานี28 สถานี FC ที่อยู่ทั้งบ้านตอนนี้วันนี้เขาฉลองพระอาจารย์ฉลองท่านพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีดังที่ประธานสงฆ์เพิ่นได้กล่าวสมโภชนียกถาไปว่าเขาฉลองนี่เป็นการเฮือเกียรติถวายเกียรติถวายกำลังใจตอนนี้พระอาจารย์กำลังฉันพัฒหารหมู่เฮาก็รอกำหนึ่งถ้าฟังไปไหนวันนี้วันค่ำละพระอาจารย์นันวิรพันธ์เล่นน้ำอ้อยให้แล้วนี่เดี๋ยวจะเป็นขโยมหลังนี่นะอันตั้งด้านหน้าด้านหน้าที่ว่าหมู่ดีเจตั้งหลายมากันมักหน้าหลายตานะฮะหมู่ดีเจขึ้นต่างๆของเฮาเนี่ย106.5 เมกะเฮิรตซ์นี่กับวิไลสงฆ์นครลำปางเขานะก็มีดีเจหลายเหมือนกันนะเอาตามสบายตั้งนอกประชาสัมพันธ์กันได้เลยตั้งในก็จะยั้งเสียงให้กำก่อนนะฮะทุกเจ้าฉันอยู่พระเดชพระคุณทุกรูปฉันพระทหารอยู่รอให้หลวงพ่อฉันเข้าก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ไปหาพี่น้องศรัทธามานักนี่อันนี้นี่มาจากเมืองจีนนี่มาเป็นการรถนี่นะการรถบัสแล้วนี่ตอนนี้พระอาจารย์เฮานี่เปิ้นมีศรัทธาในและต่างประเทศนักอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ตามภาระหน้าที่ของเปิ้นเผยแพร่พุทธธรรมคำสอนอย่างที่ท่านประธานสงฆ์ได้สัมโมทนียกถาละเก่านี่ตะกี้ฟังได้คำหนึ่งว่าทำอันใดที่ท่านพระอาจารย์ได้นำเสนอแสดงธรรมไปนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่บ่ต้องสงสัยต่อละเพราะว่าพระอาจารย์เป็นปรริยนธรรม7 ประโยคแล้วก็เป็นพระมหาบัณฑิตพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตในโอกาสต่อไปก็จะเป็นด็อกเตอร์ละเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเผยแพร่งานเพื่อการพระศาสนาเพื่อจะเอาคำสอนต่างๆที่อยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเฮาเอาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเจ้าภาพลงทานเจ้าภาพลงทานถ้าบ่ได้ของตัวเจ้าภาพลงทานถ้าไผ่มาแล้วบ่ได้อย่างเตี้ยกับเอาเอาอันเดียวพอละมีกระเป๋าแจกด้วยศรัทธามีกระเป๋ามีปฏิทินมีของที่ระลึกเป็นปฏิทินล้านนาใครยังบ่ได้ผู้ใดยังบ่ได้อันขวามาเอาที่นี่เลยมาเอาที่นี่มาลูกมาเอาที่นี่พระอาจารย์ลูกศิษย์พระอาจารย์มหานพดลแจกต้นพระป่านี่เดี๋ยวรอพระอาจารย์กำอย่าไปฟังเดี๋ยววิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอนุโมทนาต้นพระป่าซุ่มไปหน่อยพอเอากลับมาเนี่ยเสียท่าสีเขียวไปหน่อยหนึ่งต้องแดงๆกว่านี้หน่อยหนึ่งล่ะ เอาแจกกันไปคนชุดสบายดี
ไผ่ยังไม่ได้ของที่ระลึกที่มาติท่านพระอาจารย์สุชาตินี่เด้อนะลูกศิษย์พระอาจารย์มหานพดลเนี่ยแจกอยู่เนี่ยนะแจกอยู่นี่คนละชุดนะไปประกบนะเอาคนละอันก่อนไปเอาหลายอันเนอะแต่ว่านี่มีศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมากันนักนะแต่ว่านี่ครัวกินครัวตันก็เหลือเฟือนะยังได้ก็ตามก็ลงทานนี่ก็เอาหมอกกินอิ่มต้องเนาะมันต้องใส่ก๋วยไว้ด้วยนะแต่ว่านี่หั่นใส่ก๋วยไว้นะฮะ ม่วนนี่เหมือนกันนะการกินการตันนี่นะอันที่ว่าจะรอถวายมุทิตาพระอาจารย์นี่ก็รอกำเนาะไม่หลวงอันนี้นี่มูไม่หลวงคนเฒ่าคนแก่ถ้าอย่าลูกวังเหนี่ยมากันนอนนี่นะโอ้ยมนอกมนใจFCท่านพระอาจารย์นี่นะรอกำเนิดนั่งนี่ถ้าอยากกินข้าวก็ไปกินข้าวกินน้ำไปก่อนนะผู้สูงอายุท่านวัฒนธรรมอำเภอวัฒนธรรมต้นธงชัยเนี่ยนะท่านเทียนชัยบุญตันบุตรนะกระเป๋าเนี่ยเอาไปแกนเดียวไปเอาเปิดไปนักนะมีหนังสือที่ระลึกนะฮะคู่มือคนนอนวัดเนาะแล้วก็มีหนังสือที่ระลึกเป็นคู่มือคนนอนวัดนี่แจกให้ศรัทธาญาติโยมสำหรับหนังสือเล่มอัตชีวประวัติก็ดีอันอย่างก็ดีของท่านพระอาจารย์อาจจะบ่ทั่วถึงเพราะว่ามีความประสงค์จะแจกเฉพาะคณะสงฆ์พระสงฆ์องค์เจ้าแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่จะเอาไปใจกันเนาะเอาไปใจกันเอาไปเป็นตัวอย่างได้อ๋อไข่น้ำแร่เนาะอ๋อไข่น้ำแร่แจ้ซ้อนจากพยาบาลที่ไหนเนี่ยอ๋อท่านอาจารย์ดร.การันทรัตน์เนาะสุทธิพรหมณีวันไข่น้ำแจ้ซ้อนเนาะหมูฮอก็จะไปกี่ข้าวกันนะครับโลกของอาจารย์ปิงปองเอามาเปิดเอาไว้ฮะน่ะอาจารย์ปิงปองแทนเอามาแล้วเป็นยังโล1 2
สาธุสาธุศรัทธาญาติโยมคนไก่วางบนเลยสาธุวันอายุวันโนสุขังปะลังยังมาได้ปฏิทินกับไปยิบเอาเนต้องขอบคุณทุกท่านกินข้าวกินปลาลงทานเนลงทานอายุวันโนสุขังปะลังนักเนาะปั่นปอนสั้นๆเนาะเนไปกินข้าวกินปลากินน้ำก่อนตีลงทานเนป่นตีร้านจังซอป่นร้านจังซอสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอีลูกพิงอัน นี่มาจากเมืองจีนป่ะนะเต๋อมาหรือเปล่าเต๋อมาไหมศรัทธาญาติโยมเนพระเนรเอาดูแลเนปฏิทินเอาอันสมชาติเอาหนังสือมาฮับตีลูกศิษย์พระอาจารย์เนสมชาติเอาซองมาให้เขาหน่อยคนจีนก็มาเขาจะใส่ซองเปล่าอยู่บนอยู่ในอยู่ในอายุวันโนสุขังพลังกินข้าวก่อนเนไปหับปฏิทินเรียบร้อยแล้วก็หับปอนแล้วไปหับปฏิทินแล้วก็กินข้าวนะเสือฟางกินข้าวเสือฟางลงทานสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังขอบคุณอายุวันโนสุขังพลังขาดเรือยังกันได้สิติกิจังสิติกัมมังสิติลาภังภวันตุเตนี่คือทำอะไรเขาจะถวายนะขึ้นเอานะอย่าลืมรับหนังสือปฏิทินศรัทธาญาติโยมของที่ระลึกสิติกิจจังสิติกัมมังสิติลาภังภวันตุเตอันนี้เลยอย่าลืมกินข้าวเนพักผ่อนต้องขอบคุณกับญาติโยมทุกสารทิศนะพี่น้องบอกว่าในส่วนของFC จากคลื่นสีขาวจากเชียงใหม่ลำพูนพะเยาเชียงรายแพร่น่านอันนี้ซิดล่ะปีสองถ่ายรูปอย่างเนอนิสิตมจรปี2
2/2รัฐศาสตร์เทียบโอนได้น้อมนำเครื่องสักการะปูชามาบุญทิฐาจิตก็ขออำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยทุกท่านอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณมากขอบคุณมากกินข้าวกันก่อนเนอะมารับหนังสือรับพรสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังนี่รูปพิงอันนี่รูปพิงอันราชโตวาโจละโตวามนุสโตวาอะมนุสโตวาอคิโตวาอุตกะโตวาปิสาจโตวาขานุกะโตวากันตกะโตวานานาพยะโตวานานาโรคะโตวานานาอุปัตตวะโตวาอรักขังกันหันตุพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังภวันตุเตที่ลูกพิงอันพี่น้องจากต่างจังหวัดเด้อก็ฝากพระอาจารย์พระมหาสมชาติช่วยดูแลพระเถรานุเถระด้วยเน้อสาธุอันนี้ไผก่อนเนี่ยไผเนี่ยอาจารย์ดร.จิรศักดิ์ปันลำดร.กตัญญูเรือนตุลอาจารย์ประจำวิไลสงฆ์นครลำปางได้น้อมนำปัจจัยมามุทิตาก็ขออำนวยอวยใจให้ท่านอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังปุ่นออกเมืองจีนวันนั้นนะถ่ายทอดสดออกเมืองจีนวันนั้นนะก็ขอครูบาอาจารย์ด้วยดูแลพระอาจารย์มหาสมชาติช่วยดูแลพระครูบาอาจารย์ฝ่ายเผยแผ่ด้วยเน้อฝ่ายเผยแผ่สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาไม่เอาได้แล้ววันนี้ก่อนมากระปุ้นบายบายมันบายบายมันรออันนี้แล้วต่อมาตะวาเดี๋ยวให้แม่ครับน่ะก็ปีอ้ายปีน้องเขาอยู่แถวนั้นเดี๋ยวกันอย่าลืมกินข้าวกินน้ำมารับเซอร์ฟันโน่นเซอร์ฟัน over there สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังไหนอย่างเงี้ยนั่นปล่อยไปกราบไปศรัทธาญาติโยมประมาณบ่าย 2เขาก็
จะเริ่มพิธีสวดเบิกสวดหยังเนาะช่วงนี้มันถ้าทำกลางคืนก็เดึกนะดังนั้นสวดเบิกสวดหยังก็ประมาณบ่ายสองสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังอย่าลืมเนอะไปหาปฏิทินลูกศิษย์พระอาจารย์ถ้าปฏิทินมดก็มีหนังสือถ้าปฏิทินกับหนังสือมดก็สุดท้ายพวงกุญแจพวงกุญแจอันนี้จะมดแล้วก็จะได้มีไผ่ยังบ่ได้ของตีละลึกเนอะมีถุงผ้าสีขาวปฏิทินแล้วก็หนังสือมารับได้อย่าลืมมันแม่หลวงเก๋เนอะมาฮับแตนนั้นแม่หลวงเก๋มาฮับแตนอสมคุณหมอเด้อเนอะมาฮับอันถุงผ้าราชโตวาโจระโตวามนุสโตวาอะมนุสโตวาอคิโตวาราชโตวานานาปยะโตวานานาโรคะโตวานานาอุปัฏวะโตวาอารักังคันหันตุพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาสัทธาโสติภวันตุเตอันนี้ใส่กรอบมากะถ่ายรูปถ่ายเลยเดี๋ยวกันดูแลบนคำเนอะดูแลทางในได้ดีมากตามสบายก่อนนะตามสบายราชโตวาโจระโตวามนุสโตวาอามนุสโตวาอคิโตวาอุตกะโตวาปิสาจโตวาขนุกะโตวากันดกะโตวานัคขตโตวาชนะปะทะโลคะโตวานานาปยะโตวานานาโรคะโตวานานาอุปัฏวะโตวาอารักขังคันหันตุพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาสัทธาโสติภวันตุเตก็ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกลูกการต้อนรับครับโซขาดตกบกพร่องประการใดในนามของวัดบรรพตสถิตต้องขอกราบสุมาอภัยมาณโอกาสนี้ตัวเนอสำหรับศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสำหรับไทยธรรมอาจไม่ได้เข้ามาประเคนก็ถือว่าได้ทำบุญกับรวมกับพระอาจารย์เนาะขอบุญกุศลได้ช่วยกำช่วยจูทุกท่านอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขด้วยกันทุกผู้ทุกคนแม่อุ้ยแม่ยืนก็ได้ยืนแม่ใช่นี่วางพันนี่ลูกไหนมานี่ลูกไหนมาแม่โป่งแสนทองปุ้นโอ้มาไก่แกมดอกกำไปละ10 เก้าอยู่เป็นสาวอยู่หรอ10 เก้ากินข้าวแล้วนี่กินแล้วมาด้วยไผ่โอ้มา3 เตียแล้วเอาพานใหญ่ๆมาเอาพานใหญ่ๆมาโอ้สุดยอดเอาพานใหญ่ๆมาเดี๋ยวก่อนเนอะ
ราชโตวาโจระโตวามนุสโตวาอามนุสโตวาอาคิโตวาอุตกะโตวาปิสาจโตวานานาพยาโตวานานาโรคะโตวานานาอุปัฏฐวะโตวาอารักขังคันหันตุพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาสัทธาโสติภาวันตุเต最后一张我们有最后一张โอ้เขี้ยวหายหมดเหรอยายอย่างก็ยายอย่างก็แม่จันสมโอ้อายุ90กันโอ้ได้ฟังวิทยุก็โอ้น่ะ บ้านอย่างก็ลืมเห็นบ่โปงแสนแม่ก็พิพัฒน์ก่อนอ๋อขอบคุณมากเนอะมาสะดวกเตี้ยอย่างที่หันได้กับเบิร์ดวะโอ้อายุโอเคโอเคฮะพูดมันตึงตลอดถ้าบ่ายสองในกระป๋อนี่อยู่บ่ายสองบ่ายสามคนจีนทั้งนั้นเลยคนจีนทั้งนั้นราชโตวาโจระโตวามนุสโตวาอามนุสโตวาสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังภวันตุเตอีลูพิงอันอันนี้อยู่ห่างๆกันสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังภวันตุเตราชโตวาโลจะโตเจระโตวามนุสโตวานานาพยะโตวานั่งนี่กันก็ได้นานาพยะโตวานานาอุปัฏฐวะโตวาอารักขังกันันตุพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาสัทธาโสติภาวันตุเตยายอย่างนี้ป้องแสนทองมาด้วยกันนะครับดูแลกันเนอะนี่อายุ19อยู่เนี่ยดูแลกัน91ล่ะตั้งปีนเลยนี่เดี๋ยวไปฟังซอก่อนเดี๋ยวไปฟังซอให้กำลังใจจังซอได้เลยนอนเลยมาจะรอมาเดี๋ยวกันเนอะโอ้นี่บันไก่มาหมอจะรอสปีติโยวิวัชชันโตสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวารณสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโดนคนจีนแย่งไงล่ะโดนคนจีนแย่งไงล่ะอันนี้หวังเหนืออันนี้มอจล้อเก่ามอจล้อใหม่เพราะอันนี้นั่งตั้งหลังนี่ก็ได้แม่ยายโอ้ยนั่นดิอันดูช่วยประเด็นนี้นะน่าช่วยกันนั่งเก้าอี้เอายายโอ้มาถ่ายรูปปอนสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอบคุณมากกินข้าวกันแล้วกันนี่ช่วยเหลือตัวเก่านะช่วยเหลือตัวเก่าฮะนี่ของเพื่อน
อันนี้เปิดออกมาให้อธิษฐานฮะฉันข้าวอยู่ก็ไม่เป็นไรท่านอยู่ข้างในฉันข้าวที่นี่ไม่เป็นไรแล้วทานข้าวหรือยังทานข้าวก่อนลงทานที่ลงท่านฉันข้าวอยู่ก็ข้างในเดี๋ยวท่านก็ออกมาเนาะนั่งแถวนี้ก่อนพระอาจารย์สมยศที่วังน้ำเขียวโยมแซมล่ะโยมแซมมาหานั่งที่นี่ก่อนอันนี้หับตาลแล้วกันสุขีติกายุโกภวะอาภิวาเอาลุ่มไว้ลุ่มภวะอาภิวาธนาสีริสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันสุขังพลังเดี๋ยวกันส่งหลวงพ่อกันกับขออยากจะเสนิประกาศนะครับคณะสารวัตรบ้านใหม่นะครับเชิญในศาลานะครับเนาะมุทิตาหลวงป่อนะครับในเวลานี้เลยนะครับครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องคณะสารวัตรบ้านใหม่ครับเนาะเดี๋ยวได้มามุทิตาท่านหลวงป่อนะครับท่านพระมหานพดลนะครับเนาะครับขอเรียนเชิญครับลูกเนนว่าสวนดอกเด้อเก้าอี้ตั้งหลังหันไหลตอมมาเลยตีมุมตีเขาอยู่ตั้งหันนะเดี๋ยวจะมีเก้าอี้ไปเก็บตั้งหันเลยครับลื้อผ้าออกเลยเนาะลื้อผ้าแล้วก็ซ่อนเก้าอี้กั้มครับ
เนาะที่อาจารย์มหาปิยพงษ์เนี่ยเนอะลื่นเลยครับลื่นและซ่อนเลยครับเก้าอี้เบาะนั่นนะครับสั่งวัดนี้ใหม่มีคณะศรัทธาญาติโยมจากอำเภอวังเหนือโดยการนำของท่านนายอำเภอวังเหนือได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมได้น้อมไทยธรรมมาถวายเป็นทานก็ขอบุญญาราศีอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้ทุกท่านจะอยู่ก็ขอให้มีใจจะไปก็ขอให้มีโจกมีหลับป่าแป้สถูจะยกอย่างแห่งหนตำบลใดไก่ไก่ขอให้เป็นตีห้าไก่คนหูมันตะพันชมโมไล่ขอให้ได้หลีง่ายนี่ไก่ออกจากเจ้าสถาตั้งแต่วันนี้ยามนี้สมกับอัตถคาถาบาทบาลีวสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลากระปุ้นก็ได้กันเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งปุ่นนะถ่ายรูปปุ่นนะหันหน้าอย่างงี้ละเดี๋ยวอาจารย์ไปนั่งนู่นนี่ด้วยหันหน้าไปทางโน้นละเดี๋ยวมาถ่ายอาจารย์นั่งเนี่ยพูดนะหันหน้าไปทางปุ่นกันถ่ายรูป
รุ่น12คณะสัทธาที่ยังบ่ได้ถวายมุทิตาท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตนะครับก็ขอเจริญพรเรียนเจิญเนอร์เข้ามาทางในศาลาตอนนี้อาจารย์นะฮะได้ออกมารับมุทิตาจิตนะจากพี่น้องคณะสัทธานักศิลป์นักบุญทุกท่านที่ได้เดินทางมาจากต่างอำเภอก็ดีต่างจังหวัดก็ดีนะครับมาจากเชียงรายก็ดีนะครับเนาะอำเภอเวียงปะเป้านะครับก็มาหลายลำรถด้วยกันแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยลอนะครับอำเภอฝางมาหลายลำรถนะครับเนาะท่านใดที่จะเข้าถวายมุทิตาสักการะนะฮะเนื่องในการฉลองตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอวังเหนือพร้อมกับตำแหน่งของวิไลสงฆ์นครลำปางนะครับเนาะแล้วก็ตังของส่วนของตังวัดบรรพตสถิตนะฮะก็มีพิธีฉลองศาลานะครับถวายตาลศาลาฉลองศาลาปฏิบัติธรรมนะครับก็คือศาลาแห่งนี้นะครับเนาะจะได้ก็ท่านอาจารย์นะฮะได้ออกมารับพี่น้องคณะสัทธาต่างบ้านต่างจองนะครับได้มาเข้ามาถวายมุทิตาสักการะแต่ท่านอาจารย์นะครับเนาะท่านอาจารย์ก็ได้เมตตานะครับแจกหนังสือนะแจกของที่ระลึกเพื่อแก่พี่น้องคณะสัทธาที่ได้เดินทางนะมาจากต่างบ้านต่างจองนะครับเอาไว้มาเป็นที่ระลึกนะฮะข้างหนึ่งมารับของที่ระลึกนะข้างหนึ่งเขามาปล่อยหลวงนะงานฉลองศาลาปฏิบัติธรรมที่วัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้มาฉลอง
หาปอนเดอสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสบายดีเหมียวอ้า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 วโอ้แม่สีนวลเป็นยะอ๋อไรจื้อคือบัลลังก์กบฏไปได้อ่านสักคำอ่ะคนนักเป็นยะเนาะน่ะเป็นยะมันก็คนนักเขาอ่านผ่องเนาะได้ทำบุญละเป็นยะได้บุญละถึงพระสงฆ์จุตนจุองค์ละนะมาโอ้เอาเก้าอี้มาให้หลวงปู่เดี๋ยวก่อนหลวงปู่ด้วยกันเอาเก้าอี้มาให้หลวงปู่ด้วยกันหลวงปู่นั่งเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปผมกันสมาร์ทหลวงปู่เดี๋ยวกันเด้อหลวงปู่ดอยจากเวียงป่าเป้าพระธาตุจอมพอตนมีเมตตานั่งกันหลวงปู่นั่งกันเดี๋ยวหับผ่อนเข้าแล้วเนาะหลวงปู่เนาะโอ้นะเดี๋ยวกันเด้อหลวงปู่หับป้อนกัน วันนี้ได้หับเมตตาจากหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุจอมพอหลวงปู่ดอยอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมกับศรัทธาสาธุชนแฟนคลับทุกท่านได้มีเมตตาธรรมมีเมตตาธรรมน้อมนำสมุนไพรตลอดถึงปฏิทินจตุปัจจัยร่วมมุทิตาเก้ากับผมก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวงปู่ปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุจอมพอปลอดถึงศรัทธาสาธุชนทุกท่านก็ขอให้หลวงปู่พระธรรมรักษาพระพุทธรักษาพระธรรมรักษาสังฆังรักษาเทวดารักษาให้ธาตุขันธ์หลวงปู่ได้แข็งแรงเป็นลมโพลมไซให้ศรัทธาญาติโยมเราเป็นกำลังสำคัญพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นไปตลอดไปนั่นจุงจักมีแต่ดีหลีสมกับอัฏฐคาถาบาทบาลีว่าสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาอันนี้แล้วเลยเนาะนี่ประเคนแล้วเดี๋ยวนี่ประเคนแล้วอันนี้จากไหนก็แม่สวยไปก่อนรับพรก่อนเดี๋ยวก่อนหลวงปู่ที่เหลือก็ไปแจกญาติโยมแจกFCหลวงปู่นี่ครับป้อนกันศรัทธาวัดแม่ต๋
สลีดอนเต้าท่าก็อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายอันนี้แต่ก่อนก็เข้าออกแต่ก่อนอยู่แม่สวยอยู่ร้อยวาวีเนาะเข้าไปนอนแม่ยังมิ่นบุญนะสีถ้อยฮะนะเหมารถเครื่องไปท่าก็วันนี้ไปมาหมดอะเนาะแต่ก่อนนี่อยู่ดูแลอำเภอแม่สวยอำเภอเวียงเปาไปนอนแม่ปูนล่างก็ไปนอนมาหมดอะแถวนั้นนะวันนี้ก็ขออนุโมทนานี่อย่างนี้ดูแจซ่อนดอกเตอร์กลันทรัตน์นี่โอ้คุณหมอสะอาดนะครอบครัวผอสมบัตินี่ดอกเตอร์กลันทรัตน์อาจารย์เมนตานี่อย่างนี้โอ้สาธุเอาห้าป้อนแหมหลอมเนอะผมกลับนี่ครับผมหลวงปู่ครับเดินสเก็ตอยู่กะดูหลวงปู่ครบแล้วกะอันนี้เหรอครบแล้วกะสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังนี่วันนี้เดินทางปลอดภัยนอนเพก็ได้นะเดี๋ยวไปแอลวันนั้นก็ไปเนาะพี่น้องอย่างนั้น14 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ไปแจกกันเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เจริญพรเด้อช่วยแจกกันกำตาล้อครับตาของวันครับโอ้ตาล่อมานี่ไหนนี่โอ้สีบดยองหมอนกระทิงขอบคุณโอ้จะกลับแล้วนอนกันได้ครับขอบคุณอันนี้ครูบาอาจารย์จากปุ้นนะนี่โคราชวะนะวังน้ำเขียววะนะเมืองยาโมเดินทางปลอดภัยญาติอาจารย์ญาติโยมนั่นนี่อะไรกันนะเดี๋ยวได้ฝากเนาะอันนี้ไปไหนยะตะกี้ไปไหนยะญาติโยมมีกี่คนนะครับเมตตาเอาไปนี่ครับขอบคุณครับนี่อันนี้อาจารย์บรรยงเพิ่นฝากให้พระอาจารย์ป่วยทานครับโอ้นี่อาจารย์ยันยงพระครูอภิวัตรอาจารย์ป่วยทานเดี๋ยวก่อนนี่ครับนี่ไหนก่อนนี่พรมมงคลท่าล้อครับโอ้เนี่ยกะครับวัดพรมมงคลท่าล้อครับโอ้อันนี้ปิกกะยานอนเพยาเนี่ยนอนเพหลายวันสาธุแม่กำนันวังปั้นกำนันวังเหนือดอยรอพรมมงคลกินข้าวกันแล้วกะแจกพวงกุญแจเอาได้แล้วพวงกุญแจได้แล้วปุ้นอันถุงขาวปุ้นอันถุงขาวก็มีสาธุห้าปอนวันนี้คณะสถาบันวัดพรมมงคลตาล่อตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดหล่อเป้าบ้านตาล่อหล่อเป้าเชียงใหม่ดอยหล่อเชียงใหม่ก็โดยการนำของพระอาจารย์วันใหม่มูจักยะลืมยะอาจารย์วันใหม่นี่กำลังสำคัญว่าช่วยเป็นแหงอยู่เบื้องหลังเนาะได้มาช่วยการช่วยงานมานอนอยู่นี่นอนแฮมแก้มมือได้นำศรัทธาญาติโยมมากินมาทานขอบุญญาลาศีอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรทุกท่านอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์ผลสุขนั่นจุงจักมีแต่งแต่ดีลีสมกับอัตถคาถาบาทบาลีวาสปิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลานะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตผมจะไปทางเชียงใหม่ ได้เดินทางปลอดภัยเด้อ ครับ ได้ไม่ค่อยมีเวลา 4-5 คน อยู่ในถุงขาวมีก็ฮะของกุญแจในถุงขาวมีก็อยู่ในถุงขาวมันก็มีนะปออยู่ใจเย็นอายุวันโนสุขังพลังเดี๋ยวก่อนเด้อใจเย็นเอาไว้เฮ้ตำรวจจราจรด้วยเนอะไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องโอเคฉะนั้นเอาไว้นี่อายุวันโนสุขังพลังโอ้อันนี้จังฟ้อนครับโอ้จังฟ้อนโอ้จังฟ้อนได้รอสาธุสาธุโอ้จังฟ้อนนักรู้นะไปเอาปฏิทินเนออายุวันโนสุขังพลังเวลาบักเดียวเฮ้จะเอาปพลบ้างเอาไว้หันถุงมีหันก็เอาไว้เอาปพลอายุวันโนสุขังพลังขอบคุณเนอขอบคุณมากขอบคุณได้รู้ได้จ๋าดีมากอนุโมทนาสาธุไหนนี่สละซาซึ้งกันขอบคุณเนอได้เดี๋ยวก่อนให้เขามาก่อนอันนี้แจกตรงนี้ก่อนเหรอเดี๋ยวรออันนี้ก่อนเท่าที่เดี๋ยวได้โอเควันนี้ยุ่งอยู่วันนี้ยุ่งอยู่เมื่อไหร่มีข่าววันที่เท่าไหร่อันนี้มาจากไหนอันนี้มาจากไหน这是什么呢？你师傅说的，那有东西吗？行，你就拿。跟他讲一下。是不是？那就把这个打开。你มาจากไหน师傅问这个从哪里来的？这要师傅要是自己的，这是不用管他的，自己的视频。好。哪个？这个。这是自己的视频。考死。自己的。考死了。เดี๋ยวราชโตวะโจรโตวะมนุสโตวะอามนุสโตวะสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโอเคโอเคบอกว่า今天才在哪？
คุณเด้อขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวอุ้มให้คือเปิ้งเนี่ย เก็บไปเฮืออันนี้ได้อย่าต้อง เพื่อจานที่จาน เอาไว้เกินแล้วก็เดี๋ยวคนนึงก็ยื่นลงไปห้องกลางไปปั่นป้อนจิ้มกดไปกลับไปในกำอันนี้ก็จะซ้อมมันกด มาได้เพียงนี่นะเดี๋ยวคนที่เขาจะขึ้นแล้วไหนกันนั่นเอาละปฏิทินให้เหมาะทั้งบุญนะใครได้ปฏิทินก็ไปหาพระอาจารย์สมชาติเนอไปหาพระอาจารย์สมชาติหนังสือพูดปะหนังสือเดี๋ยวพูดปะหนังสือคนไปวัดจะเหลือนักหัวพอละเดี๋ยวสาธุลูกไหนมาก็แม่โอ้ขอบคุณพักผ่อนกันใครมาส่งโอ้สุดยอด4 คนนี่นะนี่ยายยังยายเพนยายเหลิมแม่บุญนาคยายเป่งยายคำโอ้เป็นยะเพราะว่าได้อ่านก็ถึงมือพระสงฆ์ละเนาะถึงมือแม่นถึงมือพระสงฆ์หมดละตานไปหมดละวันนี้100 กว่ารูปดีละเนาะได้ละโอ้ไปอ่านอันนี้ยังจะทำแม่จะทำแผนกจัดพื้นที่สำหรับเบิกผูกได้จากพระเจ้าด้วยเนอก็วัดป่าขามวัดบ้านแพะไตวัดพงสนุกดูแลให้ดี สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลากินข้าวกันแล้วเนาะห้ากระถามนี่กับเงินนะนี่รถทีมนั่นแหละเงินใส่สดๆเนี่ยบอกกูว่ากระแสมอันนี้ละกะห้าตานละกะหรือกำลังมาเนี่ยฮะกำลังมามหาหนึ่งครูบาวัดหนองลองเนอะกำลังมานี่นะพระครูสัง
น้องล่องเอาไปหาหนึ่งกัดูห้างกันเด้อหลวงพ่อเด้อวัดหนองล่องวัดหนองล่องอำเภอเมืองนี่ไหนนี่ถวายมุทิตาไผ่ไผ่ถวายเอาถวายบังกรเนี่ยผมพอได้กะสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุกิติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาใหญ่กว่าน่ะใหญ่กว่านี่โป๊ะๆนี่นะเขาเปิดอะไรเขาเทเพิ่มอยู่นี่แบบนี้เดี๋ยวนี้เตะทำเนี่ยเนาะคนแก่นเนี่ยเนาะเตะทำที่ไหนมันมีธรรมะท่านกับมีนะ เจเบิกตั้งนี่กัน ธรรมะท่านตุติกพอละอันนี้ก็สูงมากนะมันสูงน้ำกับขึ้นเตะมันแทนคนงานบ่เลยเนาะก็มีกับใจพังกะออกนั่นน่ะงามเขายกกำเดียวน่ะมันใจนี่นี่เป็นนั่งไปตามเนี้ยสัก2-4คนยกธรรมะขึ้นมาไปน้ำ เอาธรรมะมาเอาธรรมะมาไหนย่ามว่าไปไหนฮะลองไปพอแล้วเปิดไปไหนกี้มีอย่างฟังวะเปิดเอาไว้ไหนอ่ะพูดนะสมชาติเอาเน้นไปห้องเน้นมาเครื่องพูดนะเน้นเอ้ยใช่เปิ้นเอาไปหรือยังว่าทาง
ปิดนี่วันนี้เดี๋ยวก็ตู้วางแม่มา ตู้ตู้เล็กนะอยู่ตรงไหนครับ ก้นตัวไม่พอเลยสาระหลังก้นเดินไปพอจะอยู่ฮะนะมานะหาหนึ่งเดี๋ยวก่อนออนนี่กับมิน วันนี้หมายมีองค์กรนิสิตฝ่ายบรรพชิตมุทิตาได้น้อมนำเครื่องสักการะปูชามามุทิตาก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบุญญาราศีอำนวยอวยใจอำนวยอวยพรทุกท่านจะอยู่ก็ขอให้มีใจจะไปก็ขอให้มีโจกมีลาภป้าแป้สถูจะยกอย่างแห่งอนตำบลใดไกลๆขอให้เป็นตีหักไก่ขนุมันตะพานชุมโมลายขอได้หลีกง่ายหนีไกลออกจากเจ้าสตาจุกูจุคนนั่นจงจักมีแต่งแต่ดีลีสมกับอัตถคถาบาทบาลีวัสปิติโยวิวัชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีดิสานิจังวุตาปจายโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณมากเนอะได้อย่างละกะปฏิทินได้แล้วฮะเอาหนังสือสีชมพูไม่ใช่หนังสือสีชมพูเนี่ยดูตาสำหรับตัวเจ้าหนังสือสีชมพูนั่นเอามาเนี่ยนี่ของตัวเจ้าขอบคุณมากขอบคุณมากมหาจีรวัตรเนอะมาลามาสาไปห้าของดังปุ่นเนอะห้าของดังปุ่นอันนี้แจกพระแจกตัวเจ้าวัดปองออมเนอะหนึ่งปองออมครับหนังนี่มดหนังถูกป่ะติดไหนนะเจ้าครับนี่มดหนังครับสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอันน้ำใจอันน้ำโผล่ไหมสาธุสาธุสาธุโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุ
วงแสนท้องเนาะอ้าวดีละสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุกิติกายุโกภวะอภิวาทนาสีติสนิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังได้หมุนหนักหมุนหลายนั่นบุญหนักบุญหลายเนาะจบดีเนอะเดี๋ยวสุดยอดว่าจำนี่แล้วนะเนี่ยร้องห้างชัดเนอะวันนี้หมายมีท่านพระครูพิพิธนพการเราจะเอาห้างชัดได้น้อมนำปัจจัยทายธรรมมาถวาย
สปปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาอันนี้ได้ปฏิทินเหรอขอบคุณมากวันหลังก็เอามาแหมตำเต้าอะไรไปให้นั่นแหละไม่ได้กินก็เตี๋ยเลยวิ่งใต้วิ่งเหนืออยู่ในตู้เย็นนะในตู้เย็นนี่นะใส่ไว้ให้หน่อยสาธุโชคดีเนอะใครมาส่งนี่ไหนนี่แหละโอ้ดีละนี่แห่อย่างก็กาดโปงหรือไงก็กาดโปงไม่แก้วอันนี้กาดอย่างก็กาดไตใกล้ๆกับฮั่นก็ติดตู้น้อยจะได้เครื่องต้องเห็นใจยังๆเข้าจ้ามาแน่นอนมีปัญหานั่นเดี๋ยวมานั่งหาหนึ่งคนงานอยากฉันอะไรอย่างกันจัดการพ่อจะเอาหวานมากินกาแฟนะจะไปหัวใจหัวใครหัวเรื่องจัดการนะอย่าไปปาก
โลหนึ่งสองเดี๋ยวศรัทธาญาติโยมอยากจะฟังเบิกเนอเป็นคาถาพุทธาพิเศษเอาไปใส่บุญไปอันนึง
ข
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันมีพระครูประภัชชัยคุณเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยเป็นเจ้าคณะตำบลสันปุเรยเขต 2พร้อมคณะศรัทธาภายในภายนอกร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารของวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยกำหนดการเริ่มบูรณะตั้งแต่29ธันวาคมพุทธศักราช2566ถึง1เมษายนพุทธศักราช2567ขณะนี้ได้เริ่มงานบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารบางส่วนท่านผู้สนใจที่จะร่วมบุญร่วมกุศลติดต่อสอบถามรายละเอียดที่จะเป็นเจ้าภาพและร่วมทำบุญได้ที่0876572276ได้ทุกวันก็เป็นข่าวสารประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลเชิญท่านร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารของวัดชัยสถานป่าเศร้าน้อยตำบลสันปุเรยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีในทางพระพุทธศาสนาได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกถึงคนบ้าตามเลย1 2 3 6 แต้มแล้วเอาละฮะมีลุ้นค่ะมีลุ้นโอ้ยเฉียวไปหน่อยนึงนะฮะโอ้3 พอยต์1 6 พอยต์ทั้งหมดทั้งมวลอ้าว